ให้ลูกกลับมาดูท่านในเป็นไม่อยากเห็นมารักท่านวันไม่มีเจริญสุขเจริญสีเจริญมากเจริญมีเจริญในคุณงามความดีแก่พระสงฆ์องค์ข้าเจ้าครูบาอาจารย์ท่านสาธุชนญาติโยมทั้งหลายที่รับฟังรายการนี้อยู่รายการนี้คือรายการประทีปธรรมวันพฤหัสบดีวันนี้ก็เป็นวันพฤหัสบดีที่26มีนาคมพุทธศักราช2569ขึ้น8ค่ำเดือน7วันนี้ตามปฏิทินเรียกว่าวันเสียวันเสียเฮาทำดีเป็นวันดีของเฮาวันดีเฮาทำเสียเป็นวันเสียของเฮาเนาะแล้วแต่ใครจะถือไม่ถือก็แล้วแต่ถ้าเป็นพุทธไม่มีดีไม่มีเสียเราทำดีก็เป็นวันดีของเราแหละวันดีเราทำเสียก็เป็นวันเสียของเราอย่างนั้นรายการประทีปธรรมดำเนินรายการโดยตุลุงวัดห้างต่ำตำบลป่างิ้วอำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายทางสถานีวิทยุคลื่นสีขาวเพื่อเจ้าประชาอันมีสถานีดอยหมอกเรดิโอของคณะทีมงานของคุณโยมดารุณีได้ถวายเวลาเพื่อแก่พระธรรมทูตพระนายแผ่ได้นำเอาธรรมะมาออกอากาศไปสู่ประชาชนญาติโยมทั้งหลายที่มีความใคร่ในการศึกษาสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งเราเป็นชาวพุทธหรือพระพุทธศาสนาก็จะต้องมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องธรรมะพอสมควรจะได้นำไปดำเนินชีวิตของตัวเองคืออยู่ดีมีสุขอยู่รอดปลอดภัยในเครือข่ายคลื่นสีขาวก็ได้ถ่ายทอดสัญญาณต่อๆกันไปอีกหลายสถานีก็ต้องขอบอนุโมทนาขอบพระคุณเจ้าของสถานีต่างๆซึ่งไม่สามารถที่จะได้ให้หมดก็มีประมาณ30กว่าสถานีเนาะแต่บางท่านก็ได้ประกาศบอกไปแล้วเนาะแต่สาระตุลุงนี่จะขอประกาศเพราะจำมาได้มากว่าไม่ขึ้นอย่างพ่องเนาะก็ขอให้อยู่ในจิตในใจเนาะของท่านทั้งหลายและก็FC โทรมารายรับฟังจากสถานีวิทยุที่ไหนอย่างใดเนาะเขาก็จะบอกมาในที่นั้นเนาะอันนี้ก็บ่ว่ากันเนาะในส่วนลึกของจิตใจก็รู้สึกใจขอบคุณนั่นแหละยินดีกับเจ้าของสถานีทุกสถานีเนี่ยที่มีใจกว้างขวางเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่อบอ้อมอารีเห็นว่ารายการธรรมะมันมีประโยชน์ก็เลยถ่ายทอดออกอากาศไปสู่ญาติโยมทั้งหลายได้ยินได้ฟังญาติโยมทั้งหลายรายงานเข้ามาว่าฟังจากสถานีนั้นสถานีนี้เนี่ยอย่างนี้เนาะก็เป็นที่ปลื้มอกปลื้มใจยินดีดากับเจ้าของสถานีทุกสถานีเนาะ
เวลาของท่านทางฐานีมีก้ามีกุลแต่ก็ได้สละเวลาเนาะคือแก่พระได้นำเอาพระธรรมคำสอนมาออกอากาศคือแก่พ่ออุ้ยแม่อุ้ยได้ยินฟังกันนี่ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลอันยิ่งนี่ ได้นำเอาคำกลง คำกลอนขึ้นต้นรายการพ่อกับแม่แก่แล้วใกล้วันจากนี่เพราะว่าท่านเกิดก่อนเฮาเนาะพ่อแม่เฮานี่บางครั้งบางก็แม่อยู่แหมบ้านพ่ออยู่แหมบ้านไปได้กันเพิ่นเรียกว่าบุพเพสันนิวาสเคยได้ทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันกันมาก็เลยได้มาเจอกันเมื่อเจอกันแล้วตาต่อตา ดูกันพอกันไปก็สนใจกันเห็นหรอเลยเป็นคู่รักคู่ครองกันต่อมาก็มาสู่มาขอบางคนก็เข้าตามตรอกออกตามประตูก็มีการแต่งงานแต่งอย่างกันเนาะก็มีเป็นกระทึกนะแต่บางคนเพิ่งก็เอาแบบง่ายๆเอาพี่เอาน้องเหี่ยพอละมามัดมือมัดยังเหี่ยแนะนำมือกันหูจักเหี่ยว่าไปเป็นพ่อเป็นแม่เป็นปู่ลุงหน้าเอาเป็นหน้าเป็นหลานเป็นอย่างกันอย่างใดต่อไปมันจะพี่เป็นน้องกันเนี่ยกันเนาะอย่างเนี้ยอันนี้มันก็เอาแบบง่ายๆนะมันแล้วแต่ไผมันเพราะว่าการเป็นคู่ผัวตัวเมียอยู่กันกุมเขาเราตายนั่นมันไม่ใช่อยู่ที่การแต่งงานมีหน้ามีตาอย่างเนาะมันอยู่ที่ความเข้าใจซึ่งกันและกันนะมีความรับผิดชอบในหน้าที่ของแต่ละคนแต่ละกันนั่นแหละเนาะเพราะนั้นพ่อกับแม่ของเฮาที่เฮาในฐานะเป็นลูกพ่อแม่เฮามันก็แก่เฒ่าขึ้นมาเพราะว่าเพิ่นเกิดก่อนเฮาใกล้ที่วันที่ตั้นจากเฮาไปแล้วจะได้ก็พ่อแม่นั้นอยากจะได้อันหยังในตัวลูกอย่างเดียวนะอยากหวังให้ลูกได้เป็นคนดีเนาะเป็นคนดีของพ่อของแม่มีความขยันหมั่นเพียรเอาการเอางานสามารถเลี้ยงตัวเองได้นี่บ่เป็นคนอันธพาลอย่างนี้พ่อแม่ก็โอ้ยอกดีใจละลูกของเฮา นอนกอดตาลับนะตายก็นอนตาลับเนาะอย่างเนี้ยเพราะนั้นพ่อแม่ทุกคนนั้นก็บ่อยากได้อันหยังในตัวลูกนอกจากขอให้ลูกเป็นคนดีมีความขยันหมั่นเพียรในการเล่าเรียนศึกษาในการทำมาหากินในการทำงานตามหน้าที่ของไผมันนั่นแหละ พ่อแม่ก็จะภูมิใจดีใจนะพ่อแม่นั่นมีแต่รักที่มอบให้ไอ้พันผูกบ่มีพ่อแม่คนไหนที่จะจังลูกรังเกียจลูกในหัวใจในหัวอกจริงๆแล้วพ่อแม่บ่ได้เกลียดลูกบ่ได้จังลูกแต่บางครั้งบางทีลูกมันลึงมันด้านเกินไปบางทีพ่อแม่ก็อาจจะดุด่าว่าเฮาเจ็บแต่ในจิตใจลึกของพ่อแม่นั่นด่าพยานะว่าพยานะในจิตใจแต่ลูกอยู่เสมอเนาะ
การที่ดุด่าว่ากล่าวนั่นก็หวังจะให้ลูกให้เป็นคนดีนั่นแหละหวังให้ลูกจะได้สำนึกเรื่องต่างๆเนาะแต่บางทีลูกก็ไปเข้าใจผิดหาว่าพ่อแม่บ่ฮักอย่างนั้นอย่างนี้ดุด่าว่าก็ไปโคตรไปเกลียดพ่อแม่นี่บ่ใครหยังกับพ่อกับแม่นี่อย่างนี้ทำบ่ถูกนะเฮายังบ่ฮู้ดีเด้อต่อเมื่อเฮามีลูกพุ่นน่ะเฮาจะฮู้เนาะหน้าที่ของพ่อของแม่มันเป็นจะใดที่ฮักลูกอย่างใดฮักมอกใดขนาดไหนเนี่ยถ้าเธอมีเมื่อไรเธอจะรู้ได้ทันทีเนาะแต่ตอนนี้เธอยังบ่มีลูกเธอก็เลยบ่ฮู้ เนาะเพราะนั้นพ่อแม่ทุกคนนี่มีแต่รักนะที่มอบให้ใจพันผูกไม่ว่าลูกชายรักลูกอะไรก็รักเหมือนกันหมดหวังแค่ลูกมีสุขไร้ทุกข์ภัยบ่มีพ่อแม่คนใดที่อยากจะเห็นลูกมีความทุกข์เนาะทุกการทุกงานทุกความเป็นอยู่ทุกเป็นหนี้ทุกอย่างต่างๆเนี่ยพ่อแม่หันลูกทำการทำงานหัวตักฟ้าหน้าตักแดดก็อินดูสงสารลูกเหลือเกินบางครั้งบางทีก็มาโทษตัวเองว่าเฮาบ่ได้แปลงดีไว้ให้ลูกบ่ได้แปลงถูกไว้ให้หลานบ่ได้ทำการงานมีเงินทองไว้ให้แก่ลูกได้สืบมรดกตกทอดอะไรอย่างบางครั้งก็บ่จังเย็ดใดมันเนาะคนเราเกิดมามันมีกรรมมาเหมือนกันหมดอย่างนี้เพราะนั้นลูกทุกคนก็บ่ต้องไปเสียใจที่เกิดมาจนเนาะเกิดมาพ่อแม่ไม่มีทรัพย์สมบัติอะไรอย่างเขาก็ต้องมองถึงความเป็นจริงว่าพ่อแม่เฮานั่นไม่ใช่เป็นคนรวยไม่ใช่เป็นคนมั่งมีสีสุขเป็นเศรษฐีมาก่อนเกิดมาก็ไม่ใช่เกิดมาบนกองเงินกองทองเนาะเกิดมาก็ทำมาหากินทำไร่ไถนาค้าขายทำไปอะไรไปเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้ามาบางทีก็ลูกหลายเนาะ5 6 7 คนไผมีลูกบ่ฮู้ต่อเมื่อเขามีลูกเขาจะฮู้ดีเนาะ ตุลุงนี่ยังมีลูกนักนะฮู้อยู่ ทุกอย่างใดเนาะลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยมีนักมีหลายบางครั้งบางทีมองดูแล้วก็เป็นดีอินดูสงสารเนาะเตอก็บ่มีอย่างฮื้อมากมายกายกองเล็กๆน้อยๆแต่ว่าเขาก็สอนถึงเขาเป็นคนดีนั่นแหละก็ดีนะลูกศิษย์ลูกหาฟังกรรมเป็นครูเป็นบาไปจะนักจะหลายละเนาะเป็นครูเป็นข้าราชการมีงานทำหลายผู้หลายคนอยู่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็หวังให้ลูกศิษย์ลูกหามีสุขไม่มีทุกข์ภัยต่อให้พลิกแผ่นฟ้าหาก็ไม่พบนะหาพ่อหาแม่ที่ดีนี่ ที่จะอบรมสั่งสอนลูกของตนเองนะให้เป็นคนดีอย่างเนี้ยเนาะแล้วก็ต่อให้พลิกยุทธภพก็ไม่เห็นเขาจะไปหาที่ไหนมันมีคนเดียวต่ออันพ่อก็มีคนเดียวแม่ก็มีคนเดียวหมายถึงแม่แท้ๆส่วนแม่อย่างอื่นก็มีหลายอยู่
มีแม่นากับแม่เลี้ยงก็แม่อย่างต่างๆให้ลูกกลับมาดูท่านในวันเป็น หมายความว่าพ่อแม่เขายังมีชีวิตอยู่ยังเป็นคนอยู่เนี่ยเขาจะไปละเลยเพิกเฉยต้องมาดูแลพอกวายท่านพอสมควรเนาะเดินจีปีใหม่เข้าพรรษาออกพรรษาก็ไปหาไปสู่มีของไปตานไปหยังไปฮื้อไปยื่นไปปันถามสารทุกข์สุขดิกแม่ต้องการอะไรยังยามหนาวต้องการหมกอุ่นก็ต้องการถุงตีนถุงมือก็ยังได้บ้องเฮามีเงินมีทองก็ซื้อไปให้เปิ้นเนี่ยเนาะแล้วเฮาก็จะได้ดีได้มีความอบอุ่นเนาะนี่นะต้องไปดูท่านเมื่อท่านยังมีชีวิตอยู่นั่นใจท่านตายไปแล้วถึงจะมากึดหาอย่างนั้นอย่างนี้เปิ้นบ่ทราบแล้วพอเปิ้นเสียชีวิตไปแล้วเนาะเขาทำเมื่อเปิ้นมีชีวิตอยู่เนี่ยเมื่อเปิ้นหูเมื่อเปิ้นหันเมื่อเปิ้นได้ยินนี่แหละที่เขาสามารถสัมผัสได้มันเต็มอกเต็มใจนะมันเต็มอกเต็มใจดีไม่อยากเห็นมารักท่านวันที่ท่านไม่มีแล้วเนี่ยอันนี้มันเป็นปลายเหตุนะเราต้องทำที่เก้าเหตุมันปลายเหตุนี่มันสายเกินไปเนี่ยบางคนนี่มีพ่อมีแม่เมื่อเพิ่นมีชีวิตอยู่ก็บ่ไปดูแลพ่อก้อยอันหยังเพิ่นได้กินหยังบ่ได้กินหยังก็บ่ฮู้เพิ่นมีปัญหาอันหยังยังได้พ่องก็บ่ฮู้บ่เข้าใจหยังมัวแต่ทำการทำงานติ๊กบ่เหลียวแลบ่ไหว้เทวดาประจำเฮือนนี่โอ้ลูกคนนั้นบ่มีสง่าราศีนะบ่มีบุญเนาะ คนที่มีบุญก็คือคนที่เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่นี่ขนาดพระพุทธเจ้าของเฮานี่ก็ยังกึดหาพ่อหาแม่ของเพิ่นเนาะดังที่เคยเล่าให้ฟังพรรษาที่7พระองค์นึกถึงแม่ก็เลยเสด็จประจำพรรษาที่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์อย่างเนี้ยทุกวันพระไปเทศน์โปรดพุทธมารดาเอาอภิธรรมคือธรรมอันยิ่งไปเทศนาให้แม่เนาะอย่างนี้ก็เป็นการตอบแทนข้าวหม่ำน้ำนมเพื่อมีชีวิตอยู่แม่ได้อุ้มเกี้ยงเลี้ยงใหญ่มาก็บ่ละบ่ลืมนะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ดีส่วนมากนี่ในสมัยนี้นี่โอ้ยบ่ค่อยจะฮักพ่อฮักแม่อย่างสักเท่าใดเพราะว่ามันสิ่งแวดล้อมอย่างต่างๆนี่มันนักเหลือเกินบางคนก็มัวแต่เล่นโทรศัพท์ ก้มหน้านั่นน่ะเนาะถึงบ่หือบ่บ่สนใจใยดีอย่างพ่อกับแม่มาช่วยกันช่วยงานอะไรอย่างสักอย่างในการเล่นได้กับแอวได้กับกินนี่เนาะทั้งที่ตัวเองก็พอที่จะทำอะไรอย่างได้แล้วก็ปล่อยให้แม่เผาตีนเผามือทำอาหารการกินเนี่ยอะไรอย่างต่างๆอันนี้ผมเรียกว่าเลี้ยงลูกบ่ใหญ่ก็ค่อยฮื้อใหญ่มาแล้วก็บ่ยะหยัง บ่เป็นกุ้งเป็นหยังสักอย่างจะนี่เนาะ
เฮาเนี่ยอย่างใดคือกับพ่อกับแม่เฮานะวันหน้าเฮามีลูกก็จะทำมือเฮาอย่างนั้นนะบ่เชื่อก็ลองดูเนาะหันมาแล้วหลายรายเนาะบางคนค้ำพ่อค้ำแม่พอเขามีลูกก็ไปค้ำเขา มันเป็นบาปกรรมเนาะลูกก็ไปค้ำหัวเขานั่นน่ะอย่างนี้เนาะเพราะฉะนั้นระวังนะเนี่ยกรรมมันมีจริงนะไม่ใช่บ่มีมาเชื่อก็ลองดูเมื่อมีเวลาโอกาสก็ทำเหรอจะไปทำเมื่อมีเวลาโอกาสเมื่อเพิ่นตายไปแล้วนี่มันก็บ่นี่เนาะมันแบบมันเป็นปลายเหตุไปมันใจเก้าเหตุเนี่ยตุลุงเคยเทศเคยบอกสู่เขาถ่ายรูปพ่อแม่แขวนไว้ฝาเอาตัวใหญ่ๆหือหันทีแล้วก็ถ่ายตอนที่เปิ้นมาน ที่ปุ่มอึ้งยึงนั่นน่ะแล้วก็ถ่ายตอนที่เปิ้นเกิดแถมมันต้องอายมันเป็นธรรมชาติถ่ายไปแล้วเนาะบางคนอายว่าอย่างนั้นอย่างนี้ไปอายไม่ใช่อย่างของจริงมันมีเหมือนกันน่ะทุกคนเพราะมันถ่ายตอนที่หัวมันออกมานั่นน่ะ สดออกมาแล้วน้ำคำว่าอย่างโมโหให้แววอย่างโมโหนั่นน่ะถ่ายวิดีโออย่างนั้นกะเนาะแล้วก็เอามาติดฝาติดอย่างไว้วันหน้าเอาไว้ให้อีน้อยมาอ้ายได้ดูได้พอเนี่ยพ่อแม่เกิดมึงเขามาเนี่ยมันไม่ใช่สบายไม่ใช่ง่ายๆนะเนี่ยหิมตายหิมยังเนอะไผ่บ่ฮู้ก็ไผ่ต่อเมื่อสู่เขามีลูกระวังเลยมันจะเป็นอย่างเงี้ยบัดเดียวมันซ้ำสบายเนาะไปผ่าหงยาปุ่นก็มีมาต้องออกมาตามธรรมชาติอะเอามีดผ่าต้อง เอาออกทั้งข้างทั้งอย่างกุดโดหัวใจเกิดธรรมชาติไหนเนาะจะแบบนี้เทคโนโลยีมันก็เจริญก้าวหน้าอยู่เนาะก็จะอย่างไรก็ตามเด้อมันจะออกมาอย่างไรก็ได้ชื่อว่าเป็นลูกอ่ะเป็นแม่เนาะนี่ต้องถ่ายไว้นักๆมากๆจะไปถ่ายเมื่อเปิ้นตายไปถ่ายประสาทงามบ่งามเหมาะบ่เหมาะอย่างใดเนี่ยต้องเอาหน้าเอาตาลูกเต้าเข้าปั้นพี่น้องแข่งขันกันอย่างอันหน้าที่ถ่ายตอนที่เปิ้นมานก็ดีตอนที่เปิ้นเกิดก็ดีตอนที่เปิ้นได้รับทุกข์ทรมานเพราะว่าหากินอย่างใดกะเวลาเปิ้นตายเขาก็ถ่ายเอาไปติดไว้ที่กระดานเขียนว่าอันนี้คณะที่มีต้องอันนี้คณะที่ทำการทำงานรับจ้างอ้างใบกล้าขายทำมาอาชีพเลี้ยงชีพไอ้น้องอันนี้เมื่อเกิดอันนี้เมื่อเจ็บไข้ได้ป่วยนอนอยู่โรงพยาบาลเนี่ยอย่างมูเนี่ยเนาะถ่ายอย่างอันพ่องเป็นคติสอนใจไว้เนาะอย่างนี้อันนี้นะก็คิดเอาทำเอาไปมันก็จะได้หู้บางทีเขาไปทำอย่างมันปลายเหตุมาได้ทำที่เกาเหตุว่ามันมาจากอย่างมันมาอย่างใดนี่เราอ่อนสมัยบะเดียวเนาะสอนอย่างบ่ใครอยู่ถ้อยฟังกรรมบ่ใครฟังกรรมพ่อกรรมแม่ทักเตือนบอกกล่าวระวังบาปจะครบหัว
ระวังบาปจะคบหัวนะหมกขัวกะพ่อแม่แก่แล้วใกล้วันที่จะจากไม่เคยอยากได้อะไรในตัวลูกมีแต่รักที่มอบให้ใจพันผูกหวังแต่ลูกมีสุขไร้ทุกภัยต่อให้พลิกแผ่นฟ้าหาก็ไม่พบต่อให้พลิกยุทธภพก็ไม่เห็นให้ลูกกลับมาดูท่านในวันที่ท่านเป็นไม่อยากเห็นมารักท่านที่ท่านไม่มีนะอย่างนี้อันนี้ก็เป็นคติอย่างนี้มาเล่าสู่กันฟังเพื่อเตือนสติแก่ลูกเต้าเข้าปั้นทั้งหลายได้ยินได้ฟังจะได้อยากก็ดีเขาก็ลองทบทวนตัวเองดูถ้าเปิ้นบ่มีบ่อยู่กับเฮาแล้วถ้าเฮามีเวลาโอกาสก็ตานกันเข้าอย่างเปิ้นเพื่อเป็นการสำนึกบุญคุณเพื่อว่าดวงวิญญาณของท่านตามความเชื่อถือของชาวพุทธเฮานี่ท่านได้ไปเป็นเพศเป็นผีตกนรกอเวจีอย่างใดก็ดีเป็นสัมภเวสีแสวงหาที่เกิดก็ดีเฮาก็ทำบุญสุนทานไปให้เปิ้นได้รับส่วนบุญกุศลแล้วท่านก็จะได้ไปพุทธไปเกิดโดยทันทีเนาะอย่างนี้แต่บางคนนี่เปิ้นก็ตึงดีแท้นะพ่อตายแม่ตายไปได้เป็น50-60 ปีก็ยังต้านกันเข้าหาอยู่บ่ทอดบ่เดียว เปิ้นไปเกิดแล้วหุไปหนึ่งมุเป็นเทวดาหุหรือมาเกิดเป็นคนอยู่ในบ้านเฮาหันหุเฮาก็บ่ฮู้เนาะก็ท่านก็เข้าหาเปิ้นอยู่นั่นแหละก็คือเป็นการสำนึกถึงบุญคุณนั่นแหละนะสำนึกถึงบุญคุณของพ่อของแม่ผู้ฮือกำเนิดเกิดเฮามานั่นแหละเนาะมันอยู่ในจิตในใจของลูกทุกคนหรอลูกจะจนจะมีจะอย่างใดก็พ่อแม่ก็ยังอยู่ในจิตในใจในสมองอยู่ตลอดเวลานี่อย่างนี้แหละดีบุญก็คุ้มค่ารักษาไปที่ไหนก็ดีเนาะอันนี้ก็ต้องสำรวจตรวจตาดูเนาะเอาแถมสักคำก่อนกันว่าจะได้เอายังไงคำก่อนต่อไปก็คือเก่งในกระดองเขาเรียกว่าเต่าเก่งแต่เห่าเขาเรียกว่าหมา เก่งแต่นินทาเขาเรียกว่าคนตอแหลเก่งต่อหน้าเขาเรียกว่าคนแท้เก่งลับหลังเขาเรียกคนกระจอกนี่เขาจะเก่งในลักษณะไหนถ้าเก่งอยู่ในกระดองเขาเรียกว่าเต่า นะเต่ามันอยู่ในกระดองเนาะถ้าเก่งแต่เห่าเขาเรียกว่าหมา ใครจะไปเก่งแต่เห่านะอันมาได้มันจะเป็นหมาเก่งแต่นินทานี่ก็บดีนะเขาเรียกว่าคนตอแหลในการนินทาว่าร้ายป้ายสีคนอื่นผมมองพอตัวเองพ่องเอาดีแต่ตัวเอาชั่วใส่คนอื่นนั่นแหละบดีนะอย่างนี้อันนินทาที่ปะโตโรเก่งแต่ไผ่บัทสอน มันถึงเปลี่ยนไปคนเดียวมันก่อนสุ่มหัวมัวตากันที่ไหนก็แต่เรื่องคนอื่นเรื่องนั้นเรื่องนี้ติต้อยหมายจ้าคนนั่นคนนี้ว่าอย่างนั้นอย่างนี้อยู่ฮะนะเนาะ
มันก็จะไปเกิดประโยชน์อะไรยังบางทีตัวเฮาก็ยังบ่ดีมัวแต่ว่าแต่คนอื่นเขาอีกเนาะมันก็บ่ดีนะเป็นบาปเป็นกรรมเปล่าๆเพราะฉะนั้นเขาก็บ่ต้องไปยุ่งบ่ต้องไปว่าบ่ต้องไปกล่าวอย่างไผแหละขอให้มองตัวเก่าให้ดีๆปรับปรุงแก้ไขตัวเองให้ดีๆอย่าไปมัวแต่ยุ่งกับเรื่องของคนอื่นมันไม่ใช่เรื่องของเฮามันเรื่องของเขาเรื่องของเฮานี่กะเฮาก็ต้องดูแลแก้ไขปรับปรุงอันใดดีก็ทำให้มันดียิ่งขึ้นอันใดมันบ่ดีก็ปรับปรุงแก้ไขอันใดมันดีน้อยก็เพิ่มเติมเสริมต่อให้มันดียิ่งขึ้นไปอันใดมันบ่ดีบ่มีก็ทำให้มันดีมันมีขึ้นนี่อย่างนี้กะเนาะเรียกว่ามองตัวเองเนี่ยดูตัวเองอย่าไปเก่งแต่ว่าไล่ป้ายสีคนอื่นอย่าไปเก่งต่อหน้ารับหลังนินทาอย่างนี้ใช้ไม่ได้เนาะอย่าไปเก่งรับหลังอันนี้ก็เป็นคติสอนใจอย่างหนึ่งมาเล่าอู้สู่กันฟังก็จบเพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการราชนี้ผิดพลาดประการใดก็อภัยให้ด้วยเนาะต่อไปก็จะได้เล่านิทานแล้วตอนนี้ไผหุมนิทานชอบนิทานตั้งใจฟังดีๆนิทานข้อเปรียบเทียบกับชีวิตความเป็นอยู่ของเราว่าเป็นยังไงต้องดูวันนี้เจ้านิทานอะไรยังไงเดี๋ยวก่อนเลยวันนี้จะเล่านิทานเรื่องป้อกาขายเกลือกับลามันก็เหมือนกับม้าเนี่ยเนาะรู้เหมือนมันจะตัวน้อยกว่าม้าน้อยกว่าหาตัวต่ำน้อยกว่าที่เขาเรียกว่าลานี่มันคล้ายเหมือนกันนะเนาะแต่ว่ามันก็บ่เหมือนกันนะลากับม้าเนี่ยแต่ว่ามันก็เป็นสัตว์อย่างเดียวกันนั่นแหละถ้าไผบอกใครถ้าไผบอกฮู้จักอย่างใดเวลาหันก็ลองถามเขาพ่อกะอันนี้มันม้ากับลาอีกอะ เขาก็จะบอกพ่อกาขายเกลือกับลาเรื่องมันมีอยู่ว่าจะได้เรื่องมันมีอยู่ว่าพ่อกาคนหนึ่งบรรทุกเกลือใส่กระสอบใส่หลังลาเพื่อนำไปขายยังเมืองต่างๆนี่เช่นอยู่เวียงปะเป้าเนาะก็เอาเกลือใส่กระสอบต่างหลังลาไปค้าขายที่แม่สวยก็ดีที่ดอยสะเก็ดก็ดีหรือที่วังเหนือลำปางอย่างก็ว่าไปก็หมายความว่านำไปขายยังเมืองต่างๆเป็นประจำนี่พวกกาคนนี้กาเกลือทีนี้วันหนึ่งขณะที่กำลังเดินทางอยู่นั่นลามันก็รู้สึกนักและเหนื่อยที่อันเกลือต่างหลังมันนั่นเนี่ยลามันก็รู้สึกนักแล้วก็เหนื่อยว่าอย่างนั้นมันจึงก้าวพลาดไปเหยียบก้อนหิน
แล้วก็ล้มลงไปในน้ำนี่ล้มลงไปในน้ำลาต่างเกลือตกน้ำมันจะเกิดอย่างขึ้นเกลือมันก็ไหนกันเนาะ เกลือมันถูกน้ำไหนเกลือมันไหน ลาก็สบายกับนี่มันนักละมันนักหลัง ทำให้เกลือที่บรรทุกมาหลังลาหายไปกับสายน้ำจนเกือบหมดนี่เกลือมันละลายไปกันเนาะมันก็หายไปในน้ำกะมันเกลือถูกน้ำนี่แต่เมื่อมันยืนขึ้นได้มันก็รู้สึกว่าหลังของมันเบาขึ้นมากนี่มันก็เบากะเกลือมันประจุน้ำอ่ะเนาะเกลือมันละลายไปด้วยน้ำเนาะมันก็เบากะและก็คิดขึ้นได้ว่าหากคราวหน้าต่างเกลือมาแหมมันก็จะทำทีตกลงไปในน้ำแถมเพื่อให้เกลือที่บรรทุกมานั้นจะเบาลงนะว่าจากนั้นนี่ลามันขึ้นอีกนะทีนี้วันต่อมาลาจึงแกล้งล้มลงในน้ำอีกทำให้พ่อกาขาดทุนเป็นอย่างมากเพราะเกลือมันไหน มาได้เอาเกลือไปขายสักกำเกลือถูกน้ำละลายไปหมด ทีนี้พ่อกาก็มานั่งกึดตรึกตรองและรู้ทันทีว่าไอ้ลาเนี่ยมันเป็นสัตว์เป็นลาที่มีนิสัยขี้โกงนี่นะและเกียจคร้านเป็นแน่นี่เมื่อใดมาถึงตรงใกล้แม่น้ำมันก็แต่งล้มลงตกลงในน้ำเนี่ยเนาะเหมือนทุกครั้งอย่างนี้โอ้มาได้ความละไอ้ลานี่เขาจึงคิดหาทางที่จะสั่งสอนให้ลารู้สำนึกเสียบ้างนี่ทีนี้วันรุ่งขึ้นพ่อกาจึงแกล้งเอางิ้วเอานุ่นเนี่ยยัดใส่กระสอบ เอางิ้วเอานุ่นยัดใส่กระสอบมาได้เอาเกลือใส่ละจะลองพอไอ้ลานี่มันจะได้กะเขาจึงคิดหาวิธีการที่จะสอนให้ลารู้สำนึกเนี่ยเช้าวันรุ่งขึ้นเนี่ยพ่อกาเกลือจึงแกล้งเอาสำลีหรือเอานุ่นเอางิ้วเนี่ยใส่ในถุงแทนเกลือนี่ทีนี้เมื่อเดินไปถึงลำธารใกล้แม่น้ำลำธารน้ำนั้นลามันก็แกล้งล้มลงในน้ำเช่นเดิมเหมือนที่ทำมาแต่เมื่อนุ่นงิ้วที่อยู่ในกระสอบถูกน้ำมันก็อุ้มน้ำไว้เนาะงิ้วหรือสำลีเนี่ยเนาะเวลามันถูกน้ำเนี่ยเนาะมันก็อุ้มน้ำไว้กันเนาะมันอมน้ำไว้เนาะมันเบาๆแล้วก็ไม่ใช่มันหนักอ่ะ หนักกว่าเกลือก็เนี่ยทีนี้ทำให้มีน้ำหนักมากขึ้นมาหลายเท่าลาขี้โกงจึงเข็ดและไม่กล้าแกล้งล้มลงในน้ำอีกเลยตั้งแต่นั้นมานี่มันสำนึกได้แล้วกะกับนี่มึงเฮ้ยนอกอยู่ดีบอกว่าดีเนี่ยนิทานเรื่องนี้ก็สอนให้รู้ว่าผู้ที่มีเล่ห์เหลี่ยมหลอกลวงผู้อื่นนั้นจะต้องได้รับผลตอบแทนที่เลวร้ายกลับมาสักวันนี่เหมือนกับลานี่แหละเนาะมีเล่ห์เหลี่ยมหลอกลวงผู้อื่นผลสุดท้ายกรรมก็มาสนองตัวเองแทนที่จะเบาหนักกว่าเก่า หลังแทบหัก
เพราะว่างิ้วมันถูกน้ำมันอมน้ำไว้เนาะมันหนักกว่าเกลือก็เนี่ยเนาะถ้าเป็นอย่างนั้นนิทานเรื่องนี้ก็จบเรื่องเพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการศนีได้คติสอนใจยังไดกับเรื่องนี้ว่ายังไดลาขี้โกงเนี่ยพ่อกาขายเกลือกับลาเนี่ยเรื่องราวมันเป็นไปอย่างเนี้ยเนาะก็ลองเปรียบเทียบเอาดูอย่าได้เป็นนิสัยเหมือนกับลาหน้าที่จะตั้งใจทำการทำงานช่วยเหลือเจ้านายที่เลี้ยงดูมันมาเนี่ยมันกลับไปขี้โกงไปทำไปแกล้งทำอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยเนาะผลสุดท้ายก็ได้รับผลกรรมในการกระทำของตัวเองตั้งแต่นั้นมามันก็สำนึกได้ว่าการทำอย่างนี้มันบ่ดีอย่างนี้ลูกคือทุกแก่ต้านทุกนั้นก็จะถึงตัวอย่างนี้เนาะมันก็เลยบอกเป็นยังเอกะปล่อยมัน เนาะเอาล่ะญาติโยมทั้งหลายก่อนที่จะเทศน์ธรรมนี่ก็จะได้ประกาศอนุโมทนาวันนี้ที่วัดห้างต่ำวัดของตุลุงตำบลปะงิ้วนี่อำเภอเวียงเป้าจังหวัดเชียงรายมีประเพณีส่งน้ำพระธาตุและก็พระเจ้าทันใจที่ได้สร้างขึ้นมาทำขึ้นมาก็เลยมากำหนดประเพณีส่งน้ำก็กำหนดเอาเดือน6ขึ้น8 ค่ำแต่ปีนี้มันมีอธิกมาศเดือน8 2 หนคล้ายๆอย่างนี้เดือน8 2 หนก็เลื่อนมาเป็นเดือน7ขึ้น8 ค่ำในวันนี้เป็นวันประเพณีส่งน้ำเจดีย์ก็ได้ประกาศไปทางสถานีวิทยุนี่เนาะพอดีก็มี FC ญาติโยมที่หูจักมักคุ้นอยู่ตำบลเวียงอยู่เวียงหัวเวียงก็มีเนาะแม่ติบเนาะป่นปลาแล้วก็ที่บ้านโป่งเทวีพ่องที่ปางิ้วที่ห้องกู่สันทรายอย่างเนี้ยบ้านใกล้บ้านเฮียวเนี่ยบ้านหม้ออย่างนี้เนาะได้มาร่วมทำบุญวันนี้คนดักคนหลายแต่เต็มวิหารปลายปอเต็นทั้งนอกแคม3-4 หลังเต็มหมดเนาะเป็นประวัติการณ์เลยปีนี้คนมากคนนักทั้งนี้ทั้งนั้นก็ได้รับความร่วมมือจากผู้กำนันผู้ใหญ่บ้านทั้ง3 หมู่บ้านนี่เปิ้นได้ประชาสัมพันธ์บอกกล่าวให้ลูกบ้านในหมู่บ้านได้รับทราบโดยเนาะก่อนนี่มันมีการตั้งวัดประกาศเครื่องมันก็ดังบ่ทั่วถึงบางที่ก็ได้ยินบางที่ก็บ่ได้ยินชัดตอนนี้นี่ได้ยินดีได้ยินชัดเนาะก็ได้รับความร่วมมืออย่างนี้แล้วก็เปิ้นก็เอาตุงไปแบ่งกันเพื่อเอาปัจจัยใส่ในตุงเป็นตุงเงินตุงทองแล้วเอามามัดได้สายศีลสืบของราชตาในวิหารนี่ตัวนี่เนาะก็ได้ทำก็ได้ทำแล้วก็ปรากฏว่าตุงเงินตุงทองที่แจกไป3 หมู่บ้านเนี่ยมันมีหมู่3 หมู่11 หมู่12เนาะ3 หมู่บ้าน
เปิ้นก็เอาไปแจกกันแล้วเอาปัจจัยใส่เป็นตุงนี่แล้วเอามามัดมาห้อยในวิหารสืบปุราจตาเงินทองสืบปุราจตาคนสืบปุราจตาหมู่บ้านทุกหลังคาเฮือนใน3 หมู่บ้านโดยการต่อได้สายศีลโยงใยไปหากันหมดแล้วก็โยงมาที่วัดมาหาพระธาตุมาหาพระเจ้าทันใจเอาไปในวิหารพระสงฆ์องค์ข้าเจ้ามีตุลุงดอยเป็นประธานในการเจริญพุทธมนต์สืบชะตาในวันนี้เนาะก็ส่งน้ำพระธาตุในปีนี้หมู่ที่3ยอดตุงได้อยู่ 17,970 บาทหมู่ที่11ได้ 17,160 บาทหมู่ที่12ได้ 34,809 บาทแล้วก็หัววัดที่นิมนต์มารวมแล้ว13หัววัดนี่ก็เป็นเงิน8,210 บาทแล้วก็ได้จากขันดอกได้จากเงินที่ท่านเขียนชื่อลงในผืนผ้าเพื่อจะเอาไปรอบพระธาตุเปิ้นบริจาคมาก็เป็นเงิน 1,527 บาทจุด50 สตางค์เนาะรวมทั้งหมดก็79676.50 79676.50อีกก็แล้วกันอันนี้ก็ต้องขอขอบใจอนุโมทนาพ่อหลวงกำนันคณะกรรมการศึกษาหมู่บ้านตลอดถึงศรัทธาประชาชนญาติโยมทั้งหลายเป็นสมัคคีกันในครั้งนี้แล้วก็ขอขอบใจอนุโมทนาเจ้าของโรงทานเนาะโรงทานอาหารโรงทานน้ำดื่มโรงทานของหวานโรงทานก็นักก็หลายปีนี้อาหารเหลือเฟือบางทียังเหลือให้มันก็กล้าเนาะคนก็นักก็หลายแต่ปีนี้ก็เป็นที่ปลื้มอกปลื้มใจญาติโยมต่างบ้านต่างจองได้ยินต่างข่าวสถานีวิทยุก็มากันจะเป็นบ้านโป่งก็ดีอย่างหลายๆบ้านหลายๆที่มาร่วมทำบุญกันแล้วตุลุงก็ได้เอาส้มปล่อยใส่ถุงแจกส้มปล่อยนี่ได้มาจากป้อนนานเพ้นอีกบ้านป่าซักอำเภอขุนตาลวันนั้นตุลุงไปเปิ้นก็เป็น FC ฟังทางสถานีวิทยุแล้วเปิ้นมีส้มปล่อยที่บ้านของเปิ้นเป็นเครือใหญ่ขนาดไปแวะหาเปิ้นก็เลยเอาส้มปล่อยใส่กระสอบเอาถวายตุลุง1 กระสอบเอาถวายมหาเสาแก้ว1 กระสอบเป็นที่อนุโมทนาแต่เนาะตุลุงก็เลยเอามาใส่ถุงใส่ถุงขาวมัดเป็นถุงเอามาแจกศรัทธาว่าไผเขาได้ส้มปล่อยหอมอีเนาะของป้นนันเพนเปิ้นเอาบริจาคมาให้เนาะเปิ้นเคยฟังสถานีวิทยุนี่อันนี้ก็ต้องขอขอบใจอนุโมทนานะป้นนันเพนพร้อมทั้งภรรยาลูกเต้าวันนั้นไปแวะหาบ้านเปิ้นก็เอาน้ำมาสู่มาตำเนาะพักผ่อนหย่อนใจดื่มน้ำกินยังแล้วก็ล่ำลาเปิ้นก็เอาวันส้มปล่อยฮื้อมากระซ่อมเนาะอันนี้ต้องขอขอบใจอนุโมทนาขอบพระคุณกับป้อนานที่ได้บริจาคส้มปล่อยมาในครั้งนี้ขอบุญรักษาเทวดาคุ้มครอง
อยู่ดีมีสุขอายุมันคนยืนเนอปนานอยู่ดีมีสุข ต่อไปก็จะได้ประกาศอนุโมทนาแถมยังก็คืออันนี้อันยัง เดี๋ยวก่อนอันนี้อันญาติโยมเปิ้นมาร่วมทำบุญเปิ้นเอาสตางค์ใส่ซองมาบำรุงฐานีบำรุงอย่างเนี้ยที่ตุลุงจัดรายการนี่เนาะก็มีแม่จันสมอินตาอีเนาะ50 บาทแล้วก็บ้านสีเวียงทองหมู่ที่10ต่อเวียงปะเป้าเชียงรายอันนี้ไผอันนี้แม่คำติบกันทวงศ์แม่คำดิบกับแม่คำติบดีเนาะถ้าอ่านผิดก็ขออภัยเนอะกันทวงศ์เนาะแก้วพรหมทะเนี่ยทำบุญไปให้พ่ออินใจอาจินะ300 บาทแล้วก็มีแม่คำดิบคำทิพย์เดียกันทวงศ์เหมือนกันทำบุญทำบุญบ้านสีเวียงทองนี่100 บาทอันนี้แหมต่างหากกันเนาะแล้วแต่เนาะแล้วก็มีป้อหนานเพ็ญอันนี้บ้านขุนตาลที่ว่าตะกี้ที่เปิ้นบริจาคอันส้มปล่อยมาก็ได้แจกไปเรียบร้อยอันนี้ของป้ออุ้ยคำสายทิชัยอายุ94 ปีป้ออยู่บ้านขุนลาวได้ฝากปัจจัยมาให้แก่ตุลุงโดยฝากครูบัวแก้วเปิ้นไปธุระที่นั่นกันเนาะเปิ้นฝากมาได้รับแล้วเนอป้อเนอที่ป้อฝากมานะป้ออุ้ยคำสายทิชัยอายุ94 ปีบอกว่ารับฟังจากสถานีวิทยุโดยเฉพาะวันพัดรายการของตุลุงนี่มาโดยตลอดว่าอย่างนั้นก็บริจาคค่าน้ำค่าไฟมานะ50 บาทอันนี้ก็สาธุอนุโมทนาเนอป้อขอป้ออยู่ดีมีสุขอายุมั่นขวัญยืนเป็นลุ่มโพลุ่มไทรของลูกหลานไปเหมือนนานอายุได้120 ขวบเข้า เนาะนี่นะอันนี้ได้ประกาศไปป้ออุ้ยคำสายทิชัยในบ้านขุนลาวเนาะแล้วก็มีแม่สวยมโนวงศ์บ้านปงเทวีแม่พรชัยอินบ้านปงเทวีนี่100 บาทแม่พรชัยอินบ้านปงเทวี100 บาทแม่สวยมโนวงศ์บ้านปงเทวี100 บาทแม่แก้วผาคำบ้านปงเทวีเหมือนกันแล้วก็100 บาทวันนี้แม่เปิ้นมาร่วมทำบุญส่งน้ำพระธาตุและก็พระเจ้าทันใจเนาะเปิ้นมาตัวท่านพระครูใช้การโควิดเปิ้นปามาเนาะนี่ก็ขอสาธุเนอะอนุโมทนาเป็นบุญเป็นกุศลเนาะแม่เนาะได้มาได้มาหันได้มาร่วมทำบุญศูนย์ตานเนี่ยศรัทธาห้างต่ำเขาก็ฟังไว้เด้อถ้าเปิ้นมีการมีงานก็ไปหาเปิ้นพ่อง เนาะบางทีตุลุงชนไปก็มีไปพ่องบางทีก็ผมได้อยู่อย่างมันเนี้ยเนาะก็มันแล้วแต่บอกว่ากันแล้วมีอย่างแถมที่จะได้ประกาศก็มีอย่างก็เสียงแล้วดิเนาะ ต่อไปก็จะได้เทศธรรม
ทำไอ้นางนวลคำปุกที่สี่นางนวลคำปุกที่สี่ก็รับฟังนึกเตรียมพร้อมทางกายเตรียมตัวพร้อมทางใจก่อนจะรับฟังมันต้องมีการเตรียมพร้อมถ้าบอกพร้อมนี่มันก็บดีเนาะมันขัดอย่างใดอย่างหนึ่งไปเนี่ยมันจะแบบปฏิพันธ์กันการฟังเทศฟังธรรมฟังเอาบุญฟังเอาอานิสงส์แล้วแต่เขาจะฟังอันใดบางทีก็ได้ถึงบุญได้ถึงอานิสงส์บางทีก็ได้เหตุอย่างเดียว เนาะ นะเรื่องราวมันจะเป็นจะได้ก็ฟังเอาเนอะจะเต้นแล้วนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะตาโตปัฏฐาญายักขะราชาสุราเมฆสารัชชาสัมปติงนิยาเตตวาติสาทโวดูราสปุลิสาตั้งหลายตั้งยิ่งใจน้อยใหญ่ผู้มักไฟตั้งบุญอันจักหนุนส่งยูหือได้อยู่สวัสดีเข้าของมีบ่ไรดูตั้งใจเตตานเคราะห์ตัวหานอุบาทบ่มาปาติดวันจริงปากันมวลหมู่มาพร้อมมาอยู่ฟังธรรมจุงดาจำติดต่อตามบาทคอบาลีว่าตะโตปัฏฐาญะดังนี้เป็นตนบัดนี้แดเตอตะโตปัฏฐาญะกระทัดแต่นั้นไปนาบ่เนื่นจ้าเฮิงนั้นยักอาภูบันยุดใหญ่เป็นเจ้าไพร่ป่าชาก็อุตสาพิเศษอดิเรกทุนขวนยุคหอจันภาษาตั้งไพร่ราชคนในตั้งเวียงใจติดต้องฮือปีน้องสองขาคือสุระเมคาปีเก้าฮือเป็นเจ้าผับปุรีส่วนเจ้าบุญมีน้องซ้อยคือเจ้ายอดซ้อยทัศวาราเป็นอุปราชยศใหญ่แกมพี่อาไทยเสวยรมสองอุดมพี่น้องได้นั่งห้องเป็นพญาแก่ยักษ์ขาพายเพชรในขงเข็ดดงรีเสวยสีข้ามเจ้าโบมนเศร้ามองพรานอยู่สำราญบ่ขาดในภาษาห่อใจย้อนบุญในชาติก่อนหากจักสอนนำมาโสยคาราชาส่วนพญายักษ์หยุดใหญ่ได้ลูกกาไม่สองใจมีใจภายพองแผ้วถึงที่เรี้ยวมานูในซ้ำกึดใจข้ามเจ้าไข่ฮือสองเจ้าบุญนามหู้มนยำองค์อาจตั้งศิลปะสัตตะลงกุลอันจักหนุนก่อเกือหน่อเนื้อสองสีมีฤทธีอันใหญ่ผับไตไข่อันนามันก่อป่าสองเจ้าไปป่าเศร้าดงดันแล้วจะขานตันต่อว่าดูราสองนอคำใจป้ออิดหลายเหลือแลย้อนเท่าแก่ชราฝุงโลกาพันญาติก็มาปัดเบียนควีป้อมีมนดีผาเสดมีกุลเลิศเหลือหลายขอบุญภายน้อยหนอเฮียนสืบต่อมนยามเฮียนแล้วจำหือใดเตียงใดใจวันลุนสิปากุลกว่าบุญมากปอมีมากจักปานป้อจากาพายพันดันสอดขึ้นสู่ยอดดอยผาเสกาถาเป็นไก่ตัวน้อยใหญ่เปิงเปล่าคนมันข่าวดูหลักงอนมันหักแดงดี
ไก่นั้นมีเป็นหมู่เล่นสะสู่มาหาขอสองขาบุญใหญ่ยับฮือใดคบกินอย่าฮือบินสอดคางลอดคางอันหนึ่งป่อจักกะมั่งหินผากิ้งลงมาลอดเจ้าฮือลูกเต่าเตรียมใจรีบเล่นไปรับไว้กันรับใดกับมือสองบุญหรืออย่าจ้าซัดเข้าป่าไปปานอันหนึ่งจักหันงูเห่าตัวใหญ่เต้าปลายขาเล่นลงมาต่อหน้าทรงเจ้าอย่าพระหนีแปลงใจดีมันแกนหันงูเล่นมาไวจุงเข้าไปลบภาพเกลสวาบบัดเดียวยักลงเขียวทีราชก็ย้ายบาทลีลาขึ้นดอยผาสูงใหญ่แปงเป็นไก่มาปานสองเจ้าหันเล่นไล่ยับเอาใดจุตัวคบกินหน้าหัวกาบเกี่ยวปากและเขียวปอแดงลวดมีแรงเต้าจ้างนับอ่านอ่าง7 ตัวบ่อหูกัวและยานบ่สะต้านไปใดยักลงไพรภูเทาซ้ำเสกเป่ากาถาเป็นหินผาก้อนใหญ่กลิ้งมาใกล้เป็นสายตั้งสองใจพี่น้องก็ไว้ว่องบัดเดียวรับรีบเร็วบ่จ้าแล้วสัตว์ตกป่าเด่นไกลซ้ำเล็งไปแถมเล่าหันงูเห่าตัวหลวงขอปนมาเป็นปวงขายซอยหลังลายพร้อยปุนกัวเต้าสาวจ้างไปศาลยักษ์ขุนมันผู้เท่าหันสองเจ้าเอากามบ่ลืมลำสาตานบ่กลัวยันอันใดยินมีใจชื่นย่าว่าลูกบ่าวกูดีมันก็หนีละพลากลงมาจากดอยผาแล้วสอนคาถาวิเศษฮือเจ้าน้อยนิดส่องใจคือมุนตัวหายเปล่าว่างไผบ่อ่างลิงหันมุนบังฟันซึกใหญ่มุนเป่าใบไม้เป็นคนเป่าเป็นผลเป็นนามได้เสียงซ้ำจู้อันมันสอนปันกู้เจือย้อนใจไฟเอือปิญาส่วนสองบุญยุดใหญ่ก็เรียนเอาไว้จู้ปาการยักใจหานหูแล้วยินพองเพลโสมนัสสาก็ปาสองขาพี่น้องปอกสู่ห้องหอคำเจ้าบุญนำตังกูสถิตอยู่หอใจกลางดงไพรดันดาวได้เป็นเต้าแก่ยักษ์ขาหลายวัดสาขวบเขาสองเจียงเจ้าขี่มองขานิ่งกองบ่ขาดตุกไม่มาตึงบานไข่ปากันปิกปอกอ้อยนาออกขึ้นเมืองมีกำเขืองจ้าใจจริงน้อมไว้ทุนสายังพญายักษ์เท่าใครบอกเล่าตามมีแล้วลาหนีขึ้นสู่ยังที่อยู่เมืองคนก็มีหันและนาตะมาทางประกาศเสนโตสัทธาอาหะสัทธาอ่านว่าสัพพะสัพปัญญูยอดซอยหันบัดถอยบาลีบุตรหลังมีไปแจงพระจิงแสงเทศนาว่าทาโขภาตะโรดังนี้เป็นตนภิกขเวดุราภิกขุสงฆ์ตนตารงศีลใสสะอาดกันว่าสองน้อยนาฏกุมารอยู่สำลันชื่นจ้อยในภาษาซอยใสสีในดงรีป่าเศร้าได้เป็นเจ้าแก่ยักษ์ขา10 วรรษาเป็นเขต6 เดือนเสร็จเป็นปลาย
สองคำใจหยดใหญ่ร้อนเอาไม่ไปในใครหนีไก่ละพลากออกไปจากไพรโซนปอกเมืองคนคงเขตแดนประเทศราชธานีจิงอัญชุรีกุมเก่าบอกพญายักษ์เท่าจุประการยักษ์ขุนมันหยุดยาวรู้แจงข่าวขี่ยายินเครื่องกาเอาไม้ดังเอาใต้ไฟลุนฮักสองคนดังลูกจิงได้ผูกเป็นคูนปางไปลุนมารอดป้วยจักตอดล้านนี้ทุกมองขี่ลายแลเกิดขึ้นแก่กุมารก็อดจาวันตันต่อว่าดูลาหนอสองใจป้อมีหมายเปิ้งเจ้าได้เป็นเก้ารีโปนสืบแต่นาตนแห่งป้อก่อสร้างต่อปาลาป้อนี้นาแก่แล้ววางเปิ้งลูกแก้วบุญมีป้อยจากหนีภาคคางฮือเปียว่างมองเงาเป็นดังเอามีดปาดฮือแขนขาดสองปลายโศกทุกหลายบ่อน้อยเตี้ยงจองหอยตัวยมาป้อพิจารณาที่จันสองเจืองจันเป็นคนจากเมืองตนใจจ้ามาอยู่ป่าดงลีมื่นหลายปีขวบเขาย้อนกึดเล่าเมืองหลวงป้อบ่จังป้อบ่จังยังนายป้อบ่ใกล้สองขาป้อบ่หนาหามใดย้อนกึดไข่ตามทำเป็นดังกำแต่ก่อนเจนปูมอนสอนมาว่าจาดปลาอยู่น้ำราชาทีราชาสีอยู่ธรรมโดยดงยากาเย็นนาพงอยู่ป่าแรดจังล่าหิมปานจุมมากว่างฟานนาควายเถื่อนอยู่ราเรื่อนไพโซนจาดคนนั้นใส่อยู่เมืองใหญ่ราชธานีกำเก่ามีดังนี้ต้านหักจี้ไขปานแม่นจอมขวัญลูกกาเตาหมองหม่นเศร้าเครื่องกาผาทนาใครปอกวายนาออกคืนหน้าหลังจุงตามใจไฟอ่างป้อบจ้างจักจามและนาตาสว่าจะนางสุดตัวอันว่าสองกุมมันหนุ่มเนาฝังยักษ์เท่าจ่าไข่อันมีใจจมจืนปีติตื่นยินดีก็อันจุรีกับไว้ซึ่งยักษ์ใหญ่ราชากับมันดายักษ์เท่าว่าแย่ว่าแม่นลูกเต้าตึงสองได้ผิดกองจารีดล่วงคำขีดกองธรรมกาญกรรมเป็นบาปวาจีหยาบจังไรมาโนนไหนหมุนเศร้าขอป้อแม่เจ้าทั้งสองอย่าได้ปองเป็นโทษจุงขอผดขุนนาอดโตสาปรุงขาดอนุญาตวางตามอย่าเป็นกรรมบาปร้ายตัวตอบสายสองราขอพิตาที่ไวกับแม่ไทยเทวีอย่ามองขี่มนเศร้าจุงอยู่เตี้ยงเต้าตีขาแดดเตอที่นั้นพญายักษ์ผู้เท่าแหล่นางยักษ์เท่าเทวีก็ไขกรรมดีตันต่อซึ่งสองหนอบุญนาว่ากรรมนาฮึกหยาบจักเป็นบาปาตอยตันบ่เคยหันสักหยาดกรรมประมาทบ่หอนมีขอส่องสีลูกเต่าอย่ามนเศร้ามองผ่านหน้าฝุ่งไพมันน้อยใหญ่อย่ามาไกลตัวตนเคราะห์กลางบนอุบาทจุงกลากลาดกลับหายอ้นตรายหลายหลักจุงไกลจากกาญากันสองขาพี่น้องปูนจากห้องไพศาลถึงเมืองคนที่เก่าได้เป็นเจ้าตะรงเมืองเตจะเรื่องหยุดยาว101ต้าขับสุมปานปันนาการหลังเข้ามุนมั่งเต้าทมทองเงินคำกองล้านโกดสุกจ้อยจูดเนี่ยว่าจีหวังแดดตื้อ
กันนะถึงยามจักมารอดส่องเจ้ายอดบุญมีก็อันจุรีต่างเกลาลายักเทาสองขาแล้วก็ย้ายบาทจากภาษาปลายบนลงสู่หุนกระตำไตเข้าป่าไม้ดงดอนเพื่อจักกาจรปีกปอกอ้อยนาออกคืนเมืองก็มีหันแหลนนาตาในกาลานั้นเล่ายังมีเต้าเจ้าผาปาลาชื่อพญาพันธุมติราชอยู่ปราสาทสวยสีในปุรีใหญ่กว้างมีชื่ออ้างว่าพันธุมตินากรบ่ออาวอนร่อนไม้จุ่มไพร่ใต้เจยบานเจยจุมสองอุดมมาของอุดมไหลหลากจ้างมามากกะเหลือลายฝูงหัวควายปอปันนาแพ่เงินคำแผ่ถมทองคนเตียวกองบ่ขาดเอวลากลาดขาดไปมาเต็มมักกาตั้งไตตั้งน้อยใหญ่ยิงใจคนในหลายไหลออกคนไปนอกไหลมาคงปลาตัวดาวดูจืนเย้าเจยบานโยธาหารมากเต้าวังแวดเพราะว่าหอคำกัญญานำอันหมื่นหน้าจอยจื่นปึงแปงหอคำแดงภาษาดงามว่าตอตาโสระจาอ่านว่าพญานั้นเล่ามีลูกเต้ายิงเดียวโฉมเสเหลวจาจรชื่อนางน้อยอ่อนเมฆวดีเป็นน้ำดีตั้งต่อเหตุนางหนอโสภาพาสุดมายามเจ้าบทมื่นเศร้าป้าบทมืดเศร้าปลายบุญฟ้าเลลุนลั่นร้องสนั่นกองดังคงฝนตกลงหาใหญ่น้ำนองไข่ปุลีนิมิตมีดังนี้โหราจีทุนสารพระผู้บานตนป้อใส่ชื่อนอทิดาผู้มีลักษณะผ่องแผ้วว่านางหนอแก้วเมฆวดีและนาสุรจาอันว่าพญาพันธุมติราชข้านิ่งขวาดในใจว่าสีนงไว้ลูกแก้วพาสูตรมาแล้วสยามโพนฟ้าไปบนลั่นร้องสนั่นกองปฐวีจักเป็นดีไปนาหรือถอยจ้าตกพรานพระผู้บานขึ้นแล้วก่อฮือเสนาแก้วตั้งตาเรียกโหราผู้ใหญ่มานั่งใกล้จะถามว่าลูกจริงงามบ่เศร้าผาสุดเมื่อเจ้ายามลมมาจักอุดมไปนาเลือตำจ้าสันใดต้านจุงไข่บอกแจงฮือเสียงแห่งสังกาหมอโหราผู้ใหญ่ก็น้อมไว้ทุนสารไขอาการเก้าเหตุตามตัวเสร็จปินเตาว่านางคิงเล้าน้อยอ่อนบุญจาดก่อนนำนาหอมกันมาหลายจาดไผ่บ่อาจเตรียมตันถึงเมื่อวันไปอายุกว่า10 ปีนางจักมีเคราะห์ใหญ่โจกก็ได้จอมมาคือสีโสภานาถน้อยจะกลาดกล้อยหายโหนไปจากบนผาศาสตร์แห่งเต้าราชองค์คำไปตุกลำป่ากว้างกลางต้าตั้งหิมาปานบ่ปนานเตะไส้จากปกได้ขึ้นมาการพญากับพญาต่างดาวอันเป็นเต้าเด่นไกลแต่นั่นไปเป็นเก้าบ่มนเศร้าขี่คมจักอุดมสมไฟมียศใหญ่ลือเมืองบ่ขี่เครื่องมนเศร้าตลาบโตเต้าชาราเมื่อนั้นพญาพันธุมติราชฟังโอกาสโหราจารย์บ่สำรันใจไทยหายใจใหญ่สู้จักหือตัวดูแถมไม่
ก็บ่ใจตามกองเจ้านั่งมองมนเมียงดาบเงียกเสียงกำจาฝ่ายโหราผู้เฒ่าก็ก้มเก้าอัญชรีแล้วลาหนีขึ้นสู่ยังที่อยู่เหือนโตนก็มีหันและนาถ้าโตปาลังรักแต่นั้นไปแรกแต่นั้นไปนาน้องนานางโนลาเมฆาวดีผู้ตะลงสีพิราชลักษณะอาจเอาใจก็จำเลินนะวัยใหญ่กล้าอายุกว่า10 ปีเจ้าผู้ลีตนป้อคณิงดอตอมอตรายว่านางจักหายกลายกล้าจากภาษาปลายบนจริงฮือคนมวลหมู่มาแวดอยู่แหมกันพัตราเปลี่ยนนากันวันน่าอยู่เฝ้าจุค่ำเจ้าคืนวันก็มีหันแล่นนาตามาทางประกาศเส้นตัวสถาอาหาสถาอ่านว่าพระสัพพัญญูตนเป็นครูแก่โลกฮือพ้นวาโศกสงสารหานอัตตานิตันปล่อยแจงพระจริงแสงเทศนาว่าอาทาโขสุพันธุมาติราชาดังนี้เป็นต้นพิขาเวดูลาภิกขุตังหลายผู้ขานังผู้ขานิงหมายใจสอดใครไปรอดเนรปานส่วนนาเต้าผู้บานพันธุมาติราชฟังโอกาสหมอตรายว่านางจักกะหายกลาดไปจากภาษาสายสีเมื่อถึง10 ปีไปนาตูนเจ้าฟ้าบ่สังกาการสายธิดาอ่อนน้อยน่าจื่นจ้อยบัวไข่จำเลินไว้ใหญ่กล้าอายุกว่า10 ปีย่าทาและมีไหนเมื่อใดดังอันตะทาในกาละอานั้นเล่าเต้าเป็นเจ้าพันธุมาติราชาก็มีอัจญาเป่าร้องไปตัวห้องเวียงใจเฮือเสนามาในอามาตตั้งไพราชคนใจมามากหลายหนุ่มเทามาแวดเฝ้าหอคำอยู่ประจำจุตี้ย้ายจดที่น้ำนาตั้งปืนยามอกนาดบ่เฮือขาดปลายใดหอกคมใสมามาบกับต่างดับคมบางก็ฮือดังจู้ผูเมียดไว้อยู่กับตูนฝูงรีปนมวลหมู่วางแวดอยู่จู้ปลายจุมคนใจหนุ่มมาเท่าบ่ฮือเข้าไปไหนบ่ฮือไผ่เข้าใกล้ภาษาใหญ่หอนางเจ้าหอขวางตนปอฮักนางหนอที่ดาได้ฮือเสนาอามาตตั้งไพราชเจ้าเมืองมานันเนืองอยู่เฝ้าหลายขวบเข้าวัดสาถึงสายธิดาขึ้นใหญ่อายุได้16 ปีบ่หันมีอุบาทจักมาปาดต่อปานโจรไผ่มันต่างดาวบ่หูข่าวมีมาคนอยู่รักษาโปก้ายไข่ปอกไหว้เมื่อเลือนโตนใจเววนบ่ตังพ่องก็นั่งนอนคลางพ่องก็วางหอกดาบตบมาผับลองเจิงพ่องก็ลึงเอวกาดเตียวละลาดเป็นจูมพ่องก็หุมวิตเตนพ่องก็เล่นหมากสักกาพ่องมายาไม้จูโซเอวกู้จัสโซเอวอูโซเอวอูจัสสาวพ่องก็เป่าแม่ห้างตามไฟอ่างขานิงในยะทาและมียามใดดังอ่านตาในกาลานยามนั้นใส่นางโนไทยเมฆวดีวิบากมีมาตองอยู่ในห้องพังกายามขวายมาแดดอ่อนก็เยือกสะตอนหนาวเย็นดังจักเป็นเมื่อยไข่
จริงฮือนางก้มใจกันยาเอาอาสนะเสือศาสตร์ไปปูลาดกลางจานแล้วสีนงคานแว่นฟ้าก็นอนห่มผ้าผืนแปงคือกำพละแดงวิเศษมาจากเขตกาสีลวดลับดีมาม้อยส่วนข้าควายคนในก็หนีไก่บอกไกลละนางไว้กลางจานก็มีหันแล่นนาอาเทโกหัตถิลิงคาสากุโนอากาเสนากาโตในกาละนั้นใสยังมีนกใหญ่หัดสดีลิงมันข้านิ่งไฟอ้างไข่กินจ้างปังปายก็ผ่านภายไวว่องบินจากห้องยุคันทรข้ามาดงดอนนาป่าไม้และสอดไข่ดงตาลก็บ่หันสัตว์ป่าอ่านจากล่าเอากินมันก็บินจ้าใจข้ามาป่าไม้ดงนาลวดพดมารอดห้องประเทศตองปุรีหันนางเมฆาวดีหนอล่านอนห่มผ้ากางจานนกดงดานตัวใหญ่มันก็ใส่ใจหมายว่าเป็นจิ้นควายพงใหม่ต้านตากแดดไว้กินเมินมันก็เหินจากฟ้าบ่ได้จ้าสับปันเอาตีนมันย่ำได้อย่างนางหนอท้ายเมฆาวดีแล้วก็บินหนีไววาดด้วยอากาศปลายบนไปสู่หนเถื่อนทองแดดเต้ต้องหิมปานก็มีหันแหล่นาตาสมิงคานีในขณะนั้นใส่เสียงร้องไห้ปฏิเวทนาเสียงเววาร่ำร้องเกิดขว้าห้องเนืองนานคนได้หันได้หูต่างก็กล่าวอ้วยาวไปต่างมีใจสะดุ้งสติฟุ้งเววุนกุลาหนอันใหญ่เกิดขึ้นควายราชธานีนางเทวีตนแม่ตั้งเท่าแก่ตานายการยาหลายหนุ่มเท่าตั้งเต้าเจ้าปีตาตั้งเสนาอามาตตั้งไพราชเจ้าเมืองเขานันเนืองร้องไห้เสียได้แก้วแก่นไทยเมฆาวดีเจ้าปรีทุกสลอกถึงบ้านนอกแดนไกลต่างมีใจฮักขอดยังนางยอดราชธิดาต่างลิลำจ๋าบ่แล้วว่าเสียดายนางหนอเกียวตาเขียวลูกยิงเดียวแห่งเต้านกร้ายน่าวหนีหายคนหญิงใจน้อยใหญ่มองมนควายราชธานีส่วนนางเทวีผู้แม่ได้พัดแผ่เรโรนตีอกตุนทาทาบอกกึดลาข้าแปลงงายย้อนเสียดายบ่แล้วยังลูกแก้วสายใจลีร่ำไรกล่าวถ้อยว่าเสียดายหน่อน้อยบัวบานเสียดายสีนุ่งคลานงามอาจเสียดายนางน้อยนาดเจ้าเมืองละกำเครื่องฮือแม่ไปตกแก่แดนใดบ่ฮู้ไกลหรือใกล้จักรอดได้หรือตายบ่มีหมายหูรอดนกใบบอดปลาลาสันได้จาหยับจ้ามาย่วมเอาลูกข้าหนีไกลวิบากไหลจาดก่อนมาไล่ต้นตวยตันนี่จ้านางพญายอดซ้อยตุกจ่องห้อยในโตนใจเวลนปั่นบ้าลิล่ำกว่าหลายประการก็มีวานานแล่นานี่ที่ต่างขีญา
สร้างวันนาวิเศษจ่าห้องเหตุนางนวลคำผูกที่สี่หากถึงที่ดีลงจริงขอปลุงเต้าอีเต้านี้ก็บังกุมสมเร็จเสด็จแล้วเต้านี้ก่อนแลอ้าวจบลงไปแล้วเป็นอย่างใดฟังเข้าใจก็จะบอกขอสรุปแล้วนะเวลามันมีน้อยต่อไปก็รับปอนเนอะทุกคนไผจะกวดน้ำหยัดน้ำก็กวดเตรียมไว้เนาะรับปอนนะยะถาวาริวะหาปุราปะเรปุเรนติสากรังเอวะเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกปปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิสตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปะจันโทปนะระโสยะถามณีโจติละโสยะถาอิมีนาทุปปุภาตานังลาสะธรรมเทศนาตานังนางนวลคำผูกที่สี่ตานังนิปานังปะระมังสุขังบุญญาที่สันตรายสีอย่างนี้นะมีมากมุลาสทาอุบาสกอุบาสิกาท่านทั้งหลายที่ได้เปิดเครื่องรับฟังอยู่ตั้งบ้านแม่นว่าท่านมีกรรมกรรมภาทานะอย่างใดหนังอันก็ดีสมิจันตุจุมปันอุดมโสมสระวุธิดังกรรมกรรมภาธนาจุอย่างจุปการนั่นจงจักมีกุศลบนนี้สักภายแผ่วสักแก่เมเหสีขาเทบุตรเทวดาเจ้าทั้งหลายและเจ้ากรรมนายเวรสรรพสัตว์ทั้งหลายตลอดถึงพระญาป่าป่าเคราะห์ทั้ง8อันพัดเทวดไปมาในตวาตสะ12ราศีคืออาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์ราหูเกตก็ดีจุงได้มาพัฒนามานุโมทนาพระสุนบุกุศลนิกากาละบัดนี้แล้วก็จุงกลับมาสังปิกปักรักษาอำนวยอวยพรให้แก่ท่านทั้งหลายได้อยู่ดีมีสุขอายุมั่นขวัญยืนประจักษ์ทุกโศกโรคภัยไข้เจ็บนานาประการเพื่อมีความสุขความสำราญเบิกบานใจมีโชคลาภวาสนาบารมีมีคุณงามความดีอยู่กับตัวนั่นตลอดไปจุงจักมีแต่งแต่ดีลีสปีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโกวินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติคายุโกภวะอภิวาทานสิริสานิจังวุธาปัจจายิโนจตารโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลัง อ้าวจบลงไปแล้วบรรยายธรรมเล่านิทานเทศธรรมเอาเหตุถึง2 ถึง 3ยังก็เพื่อจะทำเวลามันได้เนาะบัดเดี๋ยวนี้ยังเหลือเวลาแถมอยู่20 นาทีโดยประมาณก็จะเปิดโอกาสให้แก่ญาติโยมทั้งหลายที่อยู่ใกล้อยู่ไกลอยู่แห่งหนตำบลใดรับฟังเป็นจะได้ก็โทรรายงานเข้ามาได้เนอะตอนนี้เวลานี้ที่หมายเลขโทรศัพท์ของตุลุง081 993 4074 081 993 4074 081 993 4074อ้าวไผจะเป็นสายแรกสายแรกมาแล้วสายแรกมาแล้วเจริญปอนไปสาพระครูเจ้าแม่ฟังอยู่แม่เรือนแสนต่อกันนี่เจ้าสัจเจนเด้อสัจเจนดีฟังฐานีนาย94นะขจารย์เจ้า94โมเดิร์นไม่ขจารย์เนาะเจ้าขอบคุณขอบใจเจ้าของสถานีที่ได้ก็สัญญาณคือแก่ญาติโยมได้ฟังขอบใจอนุโมทนาเนอแม่เลื่อนอยู่ดีมีสุขอยู่ดีมีสุขอายุมั่นขวัญยืนเป็นลมโพลมไส้ของลูกหลานไปเมื่อนนานๆเอาสายต่อมาเอาแบ่งกันวางสายก่อนเพราะคือคนอื่นจะได้เข้ามาเนาะแบ่งเบาภาระหน้าที่กัน เปลี่ยนกันแบ่งใจหากันเอามาแล้วสายที่2
สายที่สองเจริญปอน ภาษาครับ เจริญปอนป้อนนั้นกะป้อยัง ลีครับลีป้าหมวกลี ป้อหมวกอำเภอลีจังหวัดลำพูนเนาะป้อหมวกเนาะ ครับ รับฟังชัดเจนก็ฟังสถานีนาย เต็มดีอันนี้ชุมชนคนนึงลี ชุมชนคนเมืองลีเนาะป้อเนาะชัดเจนบ่มีปัญหาเนาะ บ่มีปัญหาชัดเจนดี ดีละป้อเนาะ ครับ อยู่ดีมีสุขในป้อเนอร์ที่แจ้งผลการรับฟังเข้ามาป้อหมวกเนาะอำเภอลี ฟังถึงวัน อยู่ดีมีสุขอยู่ดีมีสุขเป็นอาหารใจ ครับ จิตใจเบิกบานหันษาได้ฟังธรรมะ ครับ อยู่ดีมีสุขอายุมันควรยืนเนอ ครั เห็ บ นโลก ไป ข ครั อบ งหาย ครับ อยู่ดีสบาย ครับ สายต่อมาสายต่อมา มีก็จ้าไม่ก็เข้ามา เข้ามาแล้วมาแล้วเจริญปอนเจริญปอน ไปสาดลุงเจ้า เจริญปอนจากนาย ไปแต่ขมุนแขนแก้วปันไหวนะแจ้เจ้าอำเภอเงาเจ้า อำเภอเงาแม่ยังก็ แม่ขมุนแขนแก้วเจ้า แม่คำมุนขันแก้ว แก่นเจ้าแก่นแก้ แก่ วน เจ้า แก้วแม่คำมุนแก่นแก้วอำเภอเงามาแล้วสายที่สาม ไม่ละแจ้เจ้า รับฟังเป็นจะได้ชัดจนดีบอกก็ ชัดเจนดีเจ้า ผมมีปัญหาอย่างนอได้กะติสนใจอยู่นอ เป็นของใจตุลุงเจ้าเอา เจริญปอนเจริญปอนเลยขอบใจอนุโมทนา เจ้าเจ้า อยู่ดีมีสุขอายุมันควรยืน ตุลุงมีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงในเจ้าเนอ สาธุสาธุเช่นเดียวกันเนอ เจ้าเจ้าไปสาเจ้า สายต่อมามีก็เข้ามาเรื่อยๆเอาแบ่งเบาภาระกันมีโทรศัพท์ของพระเจ้าเนี่ยอย่างก็มาโทรตุลูกนี่แหละ แก้ง่วงแก้เหงาเนาะ ปอนเนอร์ขอบใจอนุโมทนา มาเข้ามาเลยสายต่อมามีไหมจูง แม่วางก่อนเนอะวางเหก่อนถ้าบอกวางเลยคนอื่นเข้ามาบ่ได้นะวางก่อนกดออกไปก่อนเนอะมาแล้วจะเจริญปอน เจ้าสบายไอ้สาเจ้า จากไหนจ้า เจ้าอันจากเมืองแปะเจ้า จากเมืองแป่เนาะแม่ เจ้า ชื่อยัง อันที่บัวจันเจ้า ชื่อบัวจันทร์มาจากเมืองแป่ เมืองแปะเจ้าบ้านวังหงเจ้า บ้านอย่างก็ บ้านวังหงเจ้า บ้านบางหง บ้านเจ้าวังหง บ้านวังหง เจ้า จังหวัดแป่เนาะ เจ้า อำเภอเมืองแม่โทรมาเป็นครั้งแรกกันนี่ เจ้าอันตรายที่เจ้าถอยเจ้าน้องผมเสียแล้ววันนั้นถอยเลยเจ้า ดีกับมีความเพียรพยายามมันถึงติดกำเนาะ เจ้าไอ้สาเจ้า ยินดีอนุโมทนาสาธุเนอแม่อยู่ดีมีสุข เจ้ามันคงยืนสาธุเจ้าวันสานะเจ้า อันนี้เมืองแปะมาแล้วเนาะสายต่อมามีอยู่ก็แม่ออกก่อนเนอะออกแล้วก็คนอื่นเข้ามาสายต่อมามีก่อจ้ารายงานมาแม่ปลดออกก่อนเนอะเราคุยกันเคสนั้นคนอื่นเขาเข้ามามันได้นะนั่นแหละออกมาแล้วเจริญปอน แกไปสัจจาตโล อันนี้เสียงไผ่จ้ะเจียวสันป่าตอง เจ้า แม่สีทอนจำแม่นเลย เสียงเหมือนไผ่ เราแม่เนาะวันนี้ไปไหนพ่องวันนี้ไปไหนพ่อง วันนี้มาละปูนเจ้า ไปยัง ไม่เอาบ้านน้องเจ้า ดีละไปมาหาสู่กันพ่องมันจะได้ฮักกัน
ต่างคนต่างอยู่ไปหากันสักเทื่อนี่มันขาดกันเนาะบดี สบายดีกับตะลุง จ้าน่ะสบายก็จะแบบนั้นน่ะ ใจดี ปากดี แต่ร่างกายไม่ให้ เดิน ได้ชั่วเนาะ เดินประสงประเซงอยู่อะกับไม่เต้าห้องอ่ะปล่อยมันเถอะเจ้า อ้าวอยู่ดีมีสุขเนอะแม่สีทอน เจ้าไอ้สัตว์เจ้า อายุมันขวัญยืน เป็นลูกโพลูกไซของลูกหลานไปเมือนๆนานๆเอาสายต่อมา มีก่อนจ้าถ้ามีก็เข้ามายังมีเวลาอยู่เอามาแล้วเอาเจริญปอน กับไอ้สัตว์เจ้าตะลุงโทรมาจากบ้านห้องละปูนเป็นนะเจ้า บ้านห้องลำปูนแม่สายทอง สาย นะ ทองฟังตะลุงอยู่ แม่สายทองฟังอยู่ตั้งแต่ต้นมาก้าเนาะ ตั้งแต่ต้นมาเลยเจ้าบอกแค่ฟังทำตะลุงนะเจ้าสบายใจดี แต่บ่เครียด ฟัง เนาะ ลำพูนเรดิโอเนอะ99.50 สถานีลำพูนเรดิโออีเนาะแม่เนาะ เจ้า ขอบใจอนุโมทนาเจ้าของสถานีเพิ่นตัวยเนาะใจดีใจกว้าง ชัดเจนดีเจ้า เนาะสายทอดคือแก่ญาติโยมทั้งหลายที่อยู่ไกลๆได้ฟังกันเนาะขอบใจเนอะแม่อยู่ดีสบายอายุมั่นขวัญยืนเอาสายต่อมามีก็ยังมีเวลาอยู่มาแล้วเจริญปอน เขากลับไปสาเจ้า จากนาย มาจากปะลันเจ้า ฮะ ตำบลตะก้ออำเภอแม่สวยเจ้าจังหวัดเชียงรายเจ้า ตำบลแม่ตะก้อเราบ้านอย่างก็ บ้านปะลันเจ้าแม่ บ้าน เกี้ยวบ้านปะลันเจ้า บ้านปาลันนี่เนาะเจ้าแม่เกี้ยวเจ้า แม่เกี้ยว เจ้า แม่เกี้ยวบ้านปาลัน เจ้า อำเภอแม่สวยจังหวัดเชียงรายมาแล้ว เจ้า ว่าจะได้ฟังชัดเจนดีกว่าแม่ ชัดเจนดีเจ้า ฟังขึ้นของคุณดารุณีเนี่ยคะ เจ้า ฟังขึ้นฐานนี้ไหนของคุณโยมดารุณีเนี่ยคะเจ้ากะ เจ้าของไมขจารเจ้า โมเดิร์นไมขจารกะของแม่อนงน่ะเนาะ เจ้าเจ้า ดีละขอบใจอนุโมทนาเนอะแม่เนอะ เจ้ากลับไปสาธุลุง ดี เจ้า มีสุขแจ้งผลกันรับฟังมาแล้วอำเภอแม่สวยเอาสายต่อมามีก่อนจ้ามีมาแล้วเจริญปอน ไว้สาครับทุลุงที่ต่างฟังเนออย่างชัดเจนเลยครับ ที่ไหนปนานเนาะแม่นก็ อำเภอหนานประเสริฐวันอะไรนั่นน้อยจากวันนั้นนะครับ ปนานประเสริฐตำบลนานน้อยจังหวัดน่านกะแปะก็ วันนั้นครับ จังหวัดน่านเนาะปอเนาะฟังชัดเจนดีก็ ยังชัดเจนครับฟังที่สตาร์วิโล102.5ครับ สเตอริโอ102.5เนาะคนถ่ายทอดไปให้ป่อได้ฟังเนาะดีแล้วป่อเนาะขอบใจอนุโมทนาเจ้าของฐานีด้วยเนาะคนได้ถ่ายทอด ครับในของตรงได้อยู่ที่วิชุกเนอ สาธุป่อ ลงไปตลอดนะครับ ป่อก็เหมือนกันเนอะอยู่ดีมีสุขเป็นลูกผู้ลูกชายของลูกหลานไปเมือนๆนานๆ กำลังใจครับ ขอบใจเนอะอนุโมทนา ครับ สายต่อมามาจากจังหวัดน่านไกลอยู่เนาะรับฟังมาแล้วเจริญปอน เจ้าไหว้สาเจ้า แม่มอมเราปล่อยนะเจ้า แม่มอนปะกอย แม่มอมเราปล่อยเจ้า แม่มอมเราปะกอยอำเภออย่างก็ อำเภอประสางเจ้า อำเภอประสางจังหวัดลำพูน เจ้าจังหวัดลำพูน รับฟังเป็นจะได้ชัดเจนดีก็ ดีเจ้า ฟังฐานนี้นาย สถานีห้อยสองซักเจ้า ห้วยตองซักเนาะดีละอนุโมทนาสาธุ เจ้า แม่รายงานผลการรับฟังมาเนาะ เจ้าวันนี้ฟังตุ้ลุงอยู่มาให้รับ แต่ บ่ค่อยรับแต่บ่เดียวหรอกค่อยรับแล้วก็
อ่าเอาฟังไปเลยเจ้าเอาต่อวันพัดหน้าเนาะว่า เจ้า อ้าวขอบใจอนุโมทนาอ้าวสายต่อมายังได้แถม2 สายเนอะเข้ามา2 สายใครจะเข้ามาได้เลยใกล้จะหมดเวลาแล้วเอาใครเนี่ยเข้ามาแล้วเจริญปอน นมัสการเจ้าจากไหนมาจากบ้านประซักฮะบ้านประซักประซักไหนประซักจังไห้บ้านประซักจังไห้อำเภอเหรออำเภอเมืองนึงอ่ะอำเภอเมืองมันอยู่ตรงใดฮะบ้านประซักจังไห้ฮะอำเภอเมืองบ้านประซักอยู่ปากทางไม่สวยนี่นอกนี่เนาะปากทางไม่สวยกะปากทางไม่สวยนอกนี่นะปากทางไม่สวยปากทางไม่สวยที่เรียกว่าบ้านประซักเนาะรับฟังไปจะได้แม่ชัดเจนดีก็ฟังฐานนี้ไหนฮะชัดเจนดีเจ้าฟังอยู่บรรพุทธสถิตเจ้าบรรพุทธสถิตเตียนจังหวัดลำปางวะเนาะเจ้าเลยรับฟังได้ดีละขอบใจเนอะแม่อนุโมทนาสาธุอยู่ดีมีสุขน้อยเนอะฮะจื่อแม่อ้อยเนอะแม่อ้อยได้แม่อ้อยอยู่ดีมีสุขเนอะอยู่ดีมีสุขอายุมั่นขวัญยืนกำลังมาสักการเจ้าแม่อ้อยอยู่บ้านปาซักน้องปากทางไม่สวยจังหวัดเชียงรายเอาไล่แรม1 สายติดกับบ้านสันตอมนะสายสุดท้ายเข้ามาเลยสายสุดท้ายใครจะเป็นสายสุดท้ายเข้ามาอันนี้สายสุดท้ายเข้ามาแล้วเจริญปอนเชียงดาวครับทุกครับเอาว่าง่ายครับผมติดต่อยากจังเลยแขกเยอะจังอาจารย์ครับหลายเบอร์เลยเกินเนี่ยนั่นแหละมันซอยเลยแหละFC เยอะเลยอาจารย์จะหมดเวลาแล้วมั้งครับหมดเวลาแล้วครับก็พักกันแล้ววันพัดหน้านะครับน้องสาธุครับปานาอันนี้ขอบพระคุณเจ้าคนดูเจ็บตาเจริญปอนเจ้าแก่ไม่สาเจ้าทุลุจนเครียดกินเหล้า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 ก็เลยยิ่ง
ลิกงานนัดกันปากซอยให้ออกมาคอยที่เก่าอายโทรมานัดเพราะใจขึ้นหอดบ่เศร้าห่างนานยันสัญญาเก่านัดเจ้ามาคำคิงใจยันหาเปลี่ยนไปคืดลายยามอายอยู่ห่างย่านมีผู้มาแทรกกลางระหว่างที่เราร้างไกลอยากมาเห็นหน้าโทรหากะบ่เจ็บใจให้น้องเฝ้าขอเจ้านายแล้วอายสิเฝ้ามารอคนต่อจอวอพ่อกันอยู่ในเมืองกรุงอยากให้ช่วยกันพยุงความหาความหวังที่รอใช้โทรศัพท์ดูแลใจคงไม่ดีพอขอเดือนละครั้งได้บอกอ้ายขอเวลาพบกันเมื่อแลงว่างบอกอ้ายขอพ่อหน้าจักหน่อยก๋วยเตี๋ยวร้านเดิมปากซอยอย่าให้ใจลอยคอยนานอ้ายเป็นเจ้ามืออิ่มท้องบ่ต้องหารกันได้สบตาเป็นรางวัลก็ขึ้นสวรรค์แล้วใจคนคอยอยากให้ช่วยกันพยุงความหาความหวังที่รอใช้โทรศัพท์ดูแลใจคงไม่ดีพอขอเดือนละครั้งได้บอกอ้ายขอเวลาพบกันเมื่อแลงว่างบอกอ้ายขอพ่อหน้าจักหน่อยก๋วยเตี๋ยวร้านเดิมปากซอยอย่าให้ใจลอยคอยนานอ้ายเป็นเจ้ามืออิ่มท้องบ่ต้องหารกันได้สบตาเป็นรางวัลก็ขึ้นสวรรค์แล้วใจคนคอยวันนี้ก็ขอนะเจ้ายกมือ10 นิ้วกราบไหว้สานะเจ้าท่านพระครูกิติชัยโมลีนะเจ้าอาวาสนะเจ้าจากวัดชัยพระเกียรตินะเจ้าเขตจังหวัดเชียงใหม่นะเจ้าวันนี้อาหารเพลนของกินมากนะเจ้าคนแม่บ้านแกงปลาแตงถวายเฮือท่านพระครูนะเจ้าธรรมะกสังฆะสังโฆอิติปิโสนะโมพุทธายะ10 นิ้วกราบคารวะพระอริยสงฆ์เจ้ากราบอาราธนานิมนต์นะเจ้าฉันพระทหารเพลนะเจ้าน้อมไว้เมืองเชียงใหม่แม่ละมิงตัวน่ะจำศีลกินตานบักขาดยกมือสาขอยกมือกราบที่มาเป็นเจ้าภาพในการในงานบอกว่าพระสงฆ์องค์เจ้า
บอกว่าครูบาอาจารย์ วันนี้มีการมีงานป้อน้อยป้อนานได้บุญพร้อมพร้อมบอกว่าเชียงใหม่วัดควรขามาพร้อมกับครูบาหลายองค์หลายโต จากวัดชัยพระเกียรติแห่งนะเจ้าเนอเจ้าบอกว่าวัดชัยพระเกียรติแขกผู้มีเกียรติญาติมิตรวงศาบอกว่าหัววัดหัววาป้ากันมากินหวานตันต้มบ่อกองลอยบ่อสลีความสามัคคีเกิดขึ้นละพี่น้องบอกว่ากับพี่น้องไม่ตอมหน้าฟ้อนเปิ้นก็มาทำบุญโชคดีก็ที่ได้มาป้าเหมือนยอดผักลาดจะป้าแกงบนุนทำบุญย่อมได้รับผลบุญขอขอบคุณพี่น้องเจ้าบ้านขอให้มันงามสินธรรมสามหลังได้เกิดนี่และกาสมภาวันนาเตศรัทธาพี่น้องเจ้าพอรถเตือนเนี่ยเจ้ารถกำลังถอยนะเจ้าในขอขอบคุณครูบาอาจารย์วันนี้มีงานใหญ่หลวงเปิ้นได้จับเปิ้นได้จวนเทศบาลบ่หลวงมากินวานาตานต้มมีงานแล้วก็ยังบ่พอจ้างสอดจะได้ขับกล่อมนี่และนะขอบคุณศรัทธาเอาอาพี่น้องเจ้าทำบุญร่วมกันแล้วนะเจ้าเดี๋ยวก็จะเชิญพ่อแม่พี่น้องกินข้าวน้ำข้าวตอนร่วมกันนะเจ้าวันนี้บ้านเฮามีงานทำบุญจะขอขอบคุณตึงพ่อตึงแม่บอกว่าตึงเท่าตึงแก่ที่ได้มาแวะวัดสามหลังยังแควนนั่นแหละหายหนาวแล้วจ้ะพี่ไอสถาพี่น้องใจบุญท่านผู้บำรุงกับว่ากับวัดปีนี้เฮาได้ยินดีต้อนรับเมื่อเฮามีกินมีตานสร้างศาลาหลังกว้างที่เขตสามหลังป้อน้องว่าศาลาปฏิบัติธรรมหมู่ป้อน้อยป้อนานะเป็นเจ้าพระเก่าท่านพระครูกิตติชัยโมลีตนดีองค์ดีเปิ้นมาช่วยกันพอเฝ้าพร้อมกับพี่น้องหนุ่มเท่าได้ตาสลาขอฮือศรัทธาร่ำรวยเป็นเศรษฐีเข้าของเงินทองขอฮือมีขอฮือโชคดีตะพี่น้องเจ้าบ้านสร้างบุญสร้างป่าแล้วมีขอฮือโชคดีเป็นเศรษฐีทั้งนั้นลอยขึ้นติ๊กๆเน้อเพราะว่าสำนักสงฆ์สามหลังแห่งนี้ตึงน้องตึงพี่ได้มาไว้มาสาก็เฮาได้พัฒนาตนเจ้าครูบาเปิ้นได้แต่งได้
ำศีลบ่ยังพร้อมกับพี่น้องเจ้าบ้านเปิ้นได้เกิดสร้างกองบุญท่านเป็นเจ้าอาวาสจากวัดชัยพระเกียรติตึงบ่มีเสนียดจานไรมาสุนปีนี้โมทนาทำบุญขอขอบคุณแผ่พี่น้องเจ้าบ้านได้มาเป็นเก้าเป็นการจัดการจัดงานไอ้ยังม่วนลองจริงเลยน้องเกิดมาเป็นคนโดนเป็นมนุษย์เฮาถือพุทธถือศาสนาเฮาสร้างวัดสร้างว่าสร้างศาลาใหญ่เต้ใหญ่ว่าได้บำรุงพระศาสนาได้พัฒนาเป็นหนทางไปหน้าเพราะเฮาคนดีแต่ว่าเฮามีศีลห้าเหมือนกันกูคงผู้จักไว้ผู้จักกราบขอฮือเว้นจากความโลภโกรธหลงสละตั้งเบี้ยตั้งเงินบุญกุศลสร้างไว้เถิดเจ้าได้บำรุงก็พระศาสนาตานศาลามันก็เสร็จแล้วเราจิมละน้องก็ถวายศาลาก็เสร็จแล้วเราก็พี่น้องหนุ่มเท่าบนมาช่วยกันขอบคุณพี่น้องคนฟังศรัทธาอุปถัมภ์และศรัทธาเก่าบางพ้องเปิ้นก็เป็นเศรษฐีจากชนบุรีนะใจคู่เฝ้าบ่ลืมฮีดดำหอยเก่าก็บ่ลืมแบบเบาโบราณยิ่งตานก็ยิ่งรวยเนอะตานแล้วหูมีความสุขย้อนว่าสำนักทรงสามหลังแห่งนี้ตึงน้องตึงพี่ไผ่กองหูกองหันรวมถึงปัจจุบันเปิ้นได้สร้างเมื่อปี59รวมแล้วเวลาเปิ้นนี้ได้5 ปีมานี่แล้วเราจริงและน้องได้5 ปีแต่ตักได้พัฒนาสมนักทรงพ่อพี่น้องลายตำบนจ้อยกันออกเงินกึดลำตำสร้างเขาได้บำรุงพระศาสนาสร้างศาลาบัลลังก์ฮือเป็นแห้งคนใดกินจ้างตันจ้างเจ้าบ้านตึงจะรำจะลงเจ้าเปิ้นเริ่มสร้างเมื่อปี2559ในไอเนอร์วัดนาวาเข้าออกก่อนอีนางเป็นดอกไอ้จะข้ามมาเป็นซุยจากตุ๊กจะไก่เป็นคนลอยเป็นน้ำบวยจะล้นตุยน้ำหมอขอฮือสุขีขอฮือจกดีขับรถ4 ล้อคน2-3 กันนะอุ้ยเนอะจิมและน้องก็สร้างสำนักสงฆ์ก็เมื่อปี59ก็มีตู้เจ้าก็มาจำพรรษาประเดี๋ยวก็มูระศรัทธาหลั่งไหลกันมากินตานหยาดน้ำเริ่มพัฒนาได้4-5 ปีความสามัคคีของพี่น้องหลายล้อมช่วยกันกินตานหยาดน้ำบังตกต่ำเกินไปไม่มีพี่น้องมาช่วยกันเกิดสร้างตึงบังได้ห่างตึงบังได้หายเวลาบังมันสูญไปศรัทธายิ่งใจพี่น้องหนุ่มเฮาช่วยกันต่อเติมสร้างเสริมเฮือดีใจเวลา5 ปีผ่านมาแต่เราจริงแล้วเฮาจะเล่าเรื่องนี้มีวัดจะต้องมีตุเจ้ามีคนเก่งคนเข้ามาส่งเข้าส่งป่ามีตุเจ้ามีวัดมีว่าเข้าเปิ้งบุญนาป่าเปิ้งบุญน้ำมีวัดจะต้องมีศรัทธาเอาเงินตามากึดมาสร้างมีป่ากู้กับน้ำวัดวาอารามกู้กับตนบุญแม่นละเจ้า
4-5 ปีก็ได้เกิดได้สร้างสาวจีแม่แห้งเปิ้นก็ได้เกื้อหนุนปีนี้โมทนาทำบุญขอขอบคุณพี่น้องเจ้าบ้านตูเจ้าฮักวัดฮักว่าเหมือนย่างฮักงาเหมือนป่าฮักน้ำจีบและน้อง หมอเฮาจะสร้างบ้านหมอเฮาจะสร้างวัดเริ่มต้นหนที่ก็เป็นสำนักสงฆ์ไม่มีศรัทธาพี่น้องหลายคนได้มาเป็นเจ้าภาพเขาแล้วก็ยังมีเจ้าครูบาอาจารย์เช่นจันข้าเจ้าหมายจะเล่าพระธีรศักดิ์ของเฮานี้เล่าหรือห้องว่าหลวงพี่เชิญตุพี่เชิญเนาะบ้านเฮากันนะเจ้าชื่อว่าตุพี่เชิญนามสกุลมองนั่นพี่น้องเจ้าบ้านไผ่ก็ตึงสรรเสริญนามชื่อเขาว่าหลวงพี่เชิญสร้างความเจริญเข้ามาสู่ที่นี้หรือพระอาจารย์ธีรศักดิ์จะได้เป็นเจ้าสำนักสามหลังแห่งนี้จริงและน้องขอว่าอย่าขอจากพระอาจารย์ธีรศักดิ์อยู่ในวัดภาวนาคือศีลวันนี้ก็คัสนาใจยิงแต่ก็ถือศีลกินตานตลอดบ้านเจ้าได้พัฒนาพอใจว่าเปิ้นห้าประผิดชอบบอกว่าวันตกบอกว่าวันออกก็ดีใบดีบอดคือหลวงพี่เชิญวันนี้จะกำจูอุดหนุนศรัทธาคือได้บุญกุศลวันนี้ได้สละเงินหลวงพี่เชิญเป็นที่สาที่ไว้พอเตอกุฏิทรงมีไม้บงในดงป่าไม้เพราะนั้นไม้ใหญ่แม่สูงเลยได้งามก็งามย้อนว่าสำนักสงฆ์สามหลังแห่งนี้ตึงน้องตึงพี่พ่นก็มีความหมายบอกได้สูญขี้ฝุ่นดินทรายสถานตั้งใจเปิ้นหูกันพร้อมเอาจะขอเล่าเรื่องหลวงพี่เชิญสร้างความเจริญพร้อมกับพี่กับน้องตึงบอกว่าพ่อเท่าแม่มอนบ่ได้เดือดร้อนอันใดจะขอกล่าวขออนุญาตนะเจ้าย้อนว่าไม่มีพระธีรศักดิ์มาเป็นเจ้าสำนักไผ่ก็ตึงม่วนใจบ้านเดิมป้นบักไก่อยู่กิ่วลมบ่ได้กู้ค้างกิ่วลมไอ้เคยไปซอตึงบ่แบ่งหน้างอละเป็นหางกิ่วลมบ้านขุนและน้องปานคุณบักไก่กิ่วลมเป็นฟ้าเป็นฝนเมื่อใดก็มันหนาวให้สิ่งเขามาคิดถึงเขามาซอเมื่อใดไอ้ก่อนหนาวยองเพราะว่าเป็นป่าเป็นเขาเป็นอลัมนาวนาอินายนาดน้องมาพัฒนาดูแลสอดส่องพอเตอน้องบดเดียวตึงจะเริ่มท่านก็เป็นตนดีองค์งามได้ยามาหาปีจักสรรเสริญวันนี้หลวงพี่เชิญบุญกุศลเกิดขึ้นแล้วเจ้าพร้อมกับมาคณะศรัทธาเปิ้นปากันมาไว้สาคำเจ้าจิมและน้องก็เปิ้นได้จบพุทธศาสตร์บัณฑิตก็เปิ้นเป็นลูกศิษย์ได้กะได้เก่งเป็นลูกศิษย์ของพระอาจารย์เป่งก็เปิ้นได้บำเพ็ญมาเมื่อใดเมื่อเบาเปิ้นเป็นลูกศิษย์ท่านเจ้าพระครูกิติชัยโมลีท่านเจ้าจากวัดชัยพระเกียรติแต่เราซ้ำว่าอยู่เขตในเมืองโอ้วันหน้าขอไปซอสักเตือเตอเจ้าลองพระธีรศักดิ์ที่เป็นเจ้าสำนักได้นุ่งผ้าเหลืองตะกอนนี้ละว่าได้เฮียนในเมืองกันกรุง
ก็มาเมินดังอันจบนักทำเอกไผ่ตึงแต่อู้จ่าเปิ้นได้ไว้ได้สาได้ศึกษาเมินลำจิมการศึกษาเปิ้นนั้นเจ้าพระพุทธศาสนาบัณฑิตมีไว้พิษเอาเป็นที่ไว้ที่สาได้จำมาศีลบำเพ็ญภาวนาเป็นลูกศิษย์ครูบาตั้นเจ้าหรือตุเจ้าเป็นได้บำเพ็ญกูเข้ามากูเจ้าจะบอกฮือในน้องเนาเพราะตั้นเจ้าเป็นตนดีองค์ดีพระภูกิติชัยโมลีวันนี้บ่ฮือได้มองสีท่านก็เป็นละตนดีสอนบาลีไผ่ก็อวดก็อ้างวิปัสสนาก็สนาเลยสร้างวัดสร้างวามาเหมือนเจนลำจิมและน้องก็วันนี้แจ้งสาวได้มาห้อมจะยกตีต่อมเอาไปตอมตีสูงขอสู่มาปู่ป้าอาลุงและพระสงฆ์ครูบาท่านเจ้าเปิ้นกำลังฉันพัฒทหารเพลนพาพิสุสามเณรลูกหลานตันโตก็มาฟังแจ้งสอกูเท่าเฮาจะขอกล่าวบรรยายก็สำหรับหลวงพี่เชิญเฮานี้จะห้ามไปไล่ยมพ่อยมแม่บังสูญหายจำเป็นได้ห้ามก็ตระกูลท่านเจ้าเพราะเปิ้นได้พัฒนาได้มาจำพรรษามาอยู่นี่แล้วเราจิมและน้องเป็นบุตรของป้อเปียนามสกุลมองแน่นนะเจ้าบ้านเปิ้นก็หูเหมือนกันนะบ้านกิวโลมานี่ก็คือหุ่นทานสมาว่าลูกของป้อเปียเป็นลูกคนเจ้าให้เจ้านาปัจจัยว่าเป็นอาเซียบอกว่าบ้านใต้บ้านเหนือเขาว่าป้อเปียนี่เปิ้นเป็นคนดีโอ้เปิ้นเป็นเจ้าให้เจ้าสวนเกษตรกรนะเจ้าเลี้ยงลูกน้อยบ่ใหญ่ก็กองฮือใหญ่บักเกยเอาไม้มาเขียนมาตีป้อเปียนี่เป็นคนดีน้ำใจไม่ตีไผก็ตึงอวดอ้างแล้วพระมารดาตั้งชื่ออันยังไอ้ก็ตึงใครทำแจ่มจันน้องนั้นจิมและน้องก็ปล่อยได้หูก็หูกันแต่มารดาเปิ้นชื่อโยมแม่บัวไหลไม่จะบอกเมื่อตัวพ่อใจคุณแม่บัวไหลน้ำสกุลมองหน้าก็ป้อเปียนี่เป็นผัวฮักสร้างสมบัติแบ่งจองแบ่งปันมีตี้ให้ตี้ส่วนตี้กว้างสร้างลูกหลาน3 คนโอ้คนเท่าแต่ก่อนนี่ตู้กินเพื่อกินก่อยมีลูกหลาน2 คนพี่น้องตึงบังเดือดร้อนตึงบังคอดสนอีป้อผ่านฟ้าผ่านฝนอยู่กับบัวไหลแม่เจ้าผัวก็มันเมียก็ทำงานตึงบัดได้ขี้ข้านรับเด็กลูกเจ้าจิมและน้องบึดกระซ้อเห็ดละบึดกระซ้อหน่อไม้เนี่ยเอาเขาให้อาวังได้อยากกินมีตีนาก็มีตีดินการหากินตึงดีแต่ปลูกกับเขาให้นกหนูก็ไล่ได้ไล่ก็ตึงอีป้ออีแม่ช่วยกันสอดส่องดูแลเจ็บหลังเจ็บแหล่โจนบาสบายพ่อแม่ได้เลี้ยงลูกถึงจะตุกหัวใจวันนี้ไอ้จะอู้กับนายจิตใจเปิ้นก็ตึงบ่เสียงถึงเป็นเจ้าให้เจ้านาฮิหาเงินตาถึงปัจจัยป้อเลี้ยง
มเลี้ยงดูลูกน้อย ก็พ่อเปียนามสกุลมองนั่นป้อนมีบ้านกิ่วโลมบ้านคุณซ้ำว่าลูกน้อยจะได้เป็นตนบุญถ้าหนูบำรุงก็ซ้ำว่าเป็นลูกเก่าพระธีรศักดิ์นี้นะแม่มารดาได้เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าตึงบอกว่าลูกลาลูกเต้าอีแม่ป้อนเขาป้อนนมเลี้ยงลูกน้อยมาจนใหญ่ได้เอาใจใส่บัใจได้ทับถมแม่บัวไหลได้ป้อนข้าวป้อนนมคือมันเหมาะสมกับพี่น้องเจ้าบ้านมีลูก2 คนบ่ได้แม่ยิงป้อใจไม่จะบอกพี่จังถ้าอาจารย์เฮานี่เพิ่นเป็นลูกเต้าเลยน้อง มีป้อใจถ้าเป็นลูกเก้าเลี้ยงลูกก็เลี้ยงเต้าเปิ้นก็สั่งสอนบ่ฮือลูกเก้าลูกลาจ่องห้องฟังคำสอนของพ่อของแม่กินไข่ไก่จะไปลืมไข่เป็ดอยากกินของเพชรดำน้ำพริกเต้บ่มีแมนสมปานบ่แก่ลูกด่าพ่อด่าแม่ยักนักจะเป็นดีเลี้ยงลูกบ่ใหญ่เปิ้นก็กองหือใหญ่เอาใจใส่ปฏิบัติข้อสี่มีป้อใจแล้วก็เป็นสตรีสตรีนี่ก็เป็นลูกลาผู้ข่าวว่าแม่เปิ้นตายบ่ย่างเมียใดกลายเป็นลูกกำพร้าจิมก็กายก็เป็นลูกกำพร้าบัวไหลแม่ข้าสมบัติจิตใจเวลาพ่อจะ2 ปีไปประจ้างเมียใดแม่มาพัดภาคประเดี๋ยวนี้ละห้อมพระอาจารย์อายุอานามก็ยังบังลำบากบรรดาซ้ำได้พัดภาคโยมแม่บัวไหลจากไปเป็นลูกฮักอายุได้40 ปลายพรรษาก็ได้24นอนในเป็นตุนไปในใจบ่เฮงบ่แห้วพ่อป้องก็ได้จำพรรษาจะมาพัฒนาบ้านเดิมถิ่นเก่าจิมเลยน้องมีลูกกับพ่อใจได้คนกิ้วคนหนวดได้มาบวชได้มาศึกษาได้บวชหรือว่าบรรพชาจะได้พัฒนาเขตว่าเขตวัดผู้กับพ่อคุณบุญคุณตึงบ่ลืมได้ปฏิบัติพ่อแม่เปิ้นก็ตึงฮักถึงมารดาจะปัดปาดพ่อบ่ได้ว่าสำคัญพระแม่มารดาน้ำตาของต้านอปอไหลอยู่ที่ไหนก็เสียใจก็เป็นห่วงเป็นใยมันดาแม่เจ้าท่านได้บรรพชาก็เลยได้ศึกษามาเหมือนแล้วเราจิมและน้องว่าท่านได้ศึกษามาเหมือนแล้วเล่าจ้างซอได้เล่าตั้งเก้าถึงไปเล่าแผ่วโยมแม่บัวลอยประเดี๋ยวใส่ใจบางพ้องปองงงเนาะเพราะเปิ้นเคยได้ทำบุญดีโดยสูงจะบอกกู้ซ้อนจับบางลายเป็นใส่พี่ใส่น้องฟังซอก็ปองงอมปองงอนประเดี๋ยวเฮาจะอู้ก็เรื่องเป่าวัดการสร้างสำนักส่งบ้านสามหลังเพราะป้นห้องว่าสำนักอารามเจมจันอย่าบอกกู้หอยประวัติมันก็มีเนื้อตัวตึงบังมองมัวตำบอยจิมและน้อง ประวัตินะ
ของทรงเปิ้นว่าเริ่มก่อนไอ้จะทำน้องก็คือแจ่มจันทร์สมานักส่งเปิ้นได้โทรทำไอ้ใครถามเปิ้นว่าตอนแรกอยากจะมีภัยคนใดบ่ฮือต้านได้แตกแยกเรื่องนี้มันก็ตึงแปลกบ่หูคนแรกก็เป็นภัยมาท้อเนี่ยต้องมีประวัติต้องมีความเป็นมาเป็นไปหน่อยแม่เนาะปัจจัยธรรมดาแล้วมันจะเกิดขึ้นนะบังมาเพ็ญบุญสร้างศาลาหนึ่งหลังเก้าวันทีแรกไผ่มาโทรมาทำอายาใครถามไผ่มากึดมาสร้างแต่ก่อนกระทัดจะไก่ใจโวยเพราะมันเป็นดงดอยตั้งปูนเป็นตะฟังแนมจิมและน้องมันก็เป็นตะลิงมันก็เป็นตะฟังสูจะไปฟังถามข้านักไหลคำเดียวแจ่มจันเจ้าจะอธิบายมันผ่านมาเมินต่อเมื่อปี500ปี2500แต่นออันนี้มันเป็นพศจะบอกกู้ห้อยเจ้าเป็นคำสอกำจอย2500ปอดีหลาย10 ปีละเด้อเจ้า2,500น้องหมายจับว่ามีครอบครัวป้อลาจูเวนกับแม่อุ้ยแก้วสู่จะไปกินเน่งตระกูลจูเวนจะบอกกู้ข้างป้อนเป็นผู้ดูแลที่ดอยม่อนสูงประเดี๋ยวป้อนสิ้นปูนไปแล้วกานอนประเดี๋ยวนี้ป้อลาก็ไม่แก้วนี่มีอยู่กะฮะมีละกะมีอยู่กะเมื่อปีก็2,500ป้อนนานะป้อน้อยเปิ้นก็สืบทางมาเมื่อตะก่อนป้ากันโทกันทำเพราะกะตอนนั้นก็มีป้อลาน้ำสกุลเปิ้นก็ว่าอยู่เวนบัดได้ยาน้อยแหนมมาทานลงทางป่าแม่เก้ว่า4,000ละยาคนหุมวัดนะหุมวานอนี้เจ้าตะก้อนนี่ป้อลากับแม่แก้วจูเวนบ้านเปิ้นจะใกล้ตรงนี้หรอกมาปฏิบัติมาเพ่วปัดกวาดทำความสะอาดป้อโทนะถือศีลนะป้อล่างพูดจริงทำจริงป้อล่ากับตึงแม่เกี้ยวก็ตึงบ้านน้อยก็ตึงบ้านแนมตระกูลจูเวนเปิ้นใจบุญอยู่แล้วจิมและน้องป้อลากับแม่แก้วเปิ้นเป็นคนใจพระเปิ้นชอบสมาธะบ่ไปที่ไหนไปใจว่าเปิ้นจะใจเกินวุ่นวายใจจ่ายแบบอย่างประหยัดอยู่แบบเศรษฐกิจพอเพียงที่ไหนตึงบ่เพียงเปิ้นเป็นคนประหยัดก่อนที่เปิ้นจะสร้างแวสร้างวัดตอนนั้นเปิ้นได้โทเท่ายามเฮ็ดกินเฮ็ดยามนอกินนอมันก็บ่ตายไม่มีป้อลากับตึงแม่แก้วจิตใจพองแผ้วเปิ้นได้อู้กันว่าเฮาจะสร้างศาลาหนึ่งหลังปฏิบัติธรรมก็แท้จะดีอย่างอันทีแรกเปิ้นสร้างเหมือนกุฏิสงฆ์เหมือนกับโฮงเอาไว้ก่อนนั้นเมื่อสมัยก่อนนั้นเขาว่าเอาอุ้ยเกี้ยวกับตึงว่าอุ้ยลาชอบภาวนา กลางคืนนั่นคือศีลนะสวดมนต์บนพื้นดินองค์อีนับเก่าอวดก็อ้างเทวดาอกฟักหักษาเพื่อปีนป้อตัวยังป้อเขาบอกเกิดขานกลางคืนกลางค่ำจำศีลภาวนาแต่ก่อนมีบ้านแค่2-3 หลังจะเตียวจะแย่งมันก็อิดนักหนา2 คนผัวเมียจะไปวัดไปว่ามันก็ไก่ละอีนายกู้ท้องยังมาเจ็บเอวเจ็บหลังมันมาทอแล้วมันกูจะเดือดร้อนจิมและน้องก็จนว่าถึงก็พศ05แม่แก้วป้อลาได้ปรึกษากันเปิ้นได้แปลงเฮือนเอาไว้1 หลังพ
ก็บัดที่ก็เหมือนโฮงตูเจ้าเป็นสถานที่ทำบุญต่อไปในจิตในใจบังโศกเฮือเศร้าป้อนแปลงเฮือนเหมือนโฮงตูเจ้าคนเฮาป้อนกล่าวเฮือฟังเอาไว้เป็นสถานที่ทำบุญตะกอนและเอกละอ่อนไผก็บ่คัดขวางระวังป้อนลากับแม่แก้วแถมกำสร้างติปฏิบัติธรรมที่นี่เหมือนโฮงเหมือนวิหารคนเก่าคนหลังได้เล่าลือก่อนนี้จริงและน้องอาจิตใจปั้นกระตึงบาดแตกคือศีลแปดก็ได้ว่าอย่าได้สาแป่งบ้านนะแป่งตู้ประมุงค้าตะก้อนอภัยมาไผ่ก็มาส่องถึงว่าไฟฟ้ามันซ้อบันมีแสงหิ่งห้อยกันนับอยู่พ้องพ่อแม่เปิ้นบ่เดือดร้อนเปิ้นกระท่องคัดทาเวทมนต์ปฏิบัติธรรมใจชีวิตอยู่อย่างสมถะหันนกก็เอ็นดูหันหนูก็บาค่าอยู่ในป่าบลบไล่หายสุนบำเพ็ญสร้างแต่ผลบุญชอบทำคุณทำกุศลต่อวันไปนะสร้างแต่คุณงามความดีก่อนว่าตายเป็นผีจะได้หันจันฟ้าจิมและน้องก็สร้างเมื่อปี05มอนแต่มอนว่าผ่านมาหลายปีก็ย้อนว่าป๋าละมีจนมาถึง2535ป้อนก็ได้สร้างแถววิหารโบราณน้องแจ่มจันทร์บ่ได้นับว่าวิหารโบราณน้องไม่บอกค่ะป้อนห้องวิหารช้างเอราวัณปะอุยล่ะปะเมียอุยแก้วมาฟังซอเถอะนึเอาวันลักษณะเหมือนดังหัวจ้างน้องจะคอยอ้างตามคนเท่าได้หันป้อนก็เลยฮ้องว่าวิหารช้างเอราวัณไม่จะบอกกู้เฝ้าสมัยแต่ก่อนป้อนได้จำศีลเป็นเรื่องจริงเรื่องเดิมก่อนเก่าจริงป้อนได้สร้างจนพร้อมสร้างวิหารรูปมันเป็นแจ้งอภัยก็อวดตะกออ้างภาวนาคือศีลจ้างเอราวัณความหมายคือพระอินทร์มาเอี่ยวบนผืนดินแห่งนี้อยู่สวรรค์เมืองบนนะมาเอี่ยวดงบ่ได้โลบลีกลีมีเทวดาเจ้าเดนเจ้าตี้ธรณีรักษากู้คงจ้างแม่นวิหารหลังนี้ก็แม่เป็นวิหารเหมือนจ้างเอราวัณเอามาบังอาการแดดอาการฝุ่นเหมือนพระอินทร์มาจากเมืองบนมาจ้อยกึดมากุ้ยสร้างสองตาใหญ่ป้อมมาเพ็ญศิลนะพายาอินเลยได้มาจูจ้อยกำจิมสถานที่นี้ก็มามีอุ้ยล่าอุ้ยแก้วลูกหลานมาเหี่ยวก็มาไหว้มาสาได้สร้างวิหารเอาไว้นอกนาจะเป็นวัดว่าเกิดขึ้นครั้งนั้นป้อนมีแถวป้ายว่าวัดเสงเมืองกันกู่รุ่งเรืองแล้วใจกู้ข้างสองเท่ามาขึ้นมาสร้างใส่ชื่อว่าวัดเสงเมืองก็ยังมีป๋าละมีหลวงปู่บ่ได้ลบหลู่ตนนุ่งผ้าเหลืองจะฮือกันกุ่งรุ่งเรืองคือหลวงปู่ทองของเฮาอย่างอีกหรือว่าเจ้าพระพรหมมงคลภิกษุสงฆ์ได้กราบไหว้ต้านนี้จิมและน้องขอไว้ขอสาหลวงปู่ทองวัดสีจอมต้องเด่นไก่ท่านกันรัตป่าพงพายมาช่วยอุปถามาช่วยกึดด้วยสร้างผ่านสองตายายอันนี้เป็นคนบุญนะท่านุบำรุงเป็นบุคคลตัวอย่าง
สร้างแผ่ววิหารช่วยกึดช่วยสร้างไว้หลวงปู่ทองวันนี้ใจดีขนาดได้ไว้ได้กาบบ่ฮือตุกมนมองไว้ผู้สาหลวงปู่ซองสละเงินของมากึดสร้างเอาพร้อมมากับลูกศิษย์พร้อมกับลูกหาเดินทางมาจากกรุงเทพไกลลำชิม ก็จะแปลงวิหารแบบหูปจ้างตามเฮาได้อ่านตามเฮาได้หันเพิ่นห้องว่าวิหารจ้างเอราวัณครูบาอาจารย์รวมเป็นเจ้าภาพเปิ้นได้มาเมตตาลูกวัดลูกวาอย่าเป็นเด็ดเป็นขาดก็จากวัดพระธาตุเปิ้นห้องว่าสีจอมตองแล้วมีท่านพระครูกิติชัยโมลีตนดีองค์ดีตึงบ่ได้จองหองตึงจะได้ปกครองลวดไปแผ่วพี่น้องเจ้าบ้านหรือว่าท่านพระครูเป็นเปิ้นใดกะเก่งมาช่วยตุ้มช่วยกองจริงและน้อง ท่านเจ้าพระครูกิติชัยโมลีเป็นตุนเดียองค์ดีท่านก็กักก็เก่งขอไว้ขอสาพระครูบาเป็นจิตใจเยือกเย็นมาคืดมาสร้างได้มาวาดพระละใบถึงจะใครบ่ฮือได้เป็นแห้งลายตนลายอกมาคืดสร้างมาวัดมาเขียนมาฮือมันดีไงเจ้าตั้งเมื่อปี 2538 แล้วเนาะไอ้เนาะพศ 2538 มันก็อุกแบบอีน้องแก้มจันนะมาพอวัดว่าอารามสำนักสงฆ์มาก้อยกึดช่วยสร้างเพื่อมันเจริญขอให้รุ่งเรืองเพราะตนห่มเรืองมากึดไหลลำจิมและน้องเปิ้นได้มาเกิดมาสร้างตึงบังได้ห่างตึงบังได้หายสถาบ้านนอกบ้านในต่างก็ได้พร้อมใจช่วยกันไล่ล้อมจนว่าห้องสถานที่ทำบุญตึงปู่ตึงลุงที่สูงที่ต่ำพร้อมกับพี่น้องไล่จองไล่บ้านก่อนจะเป็นสำลังของเฮาจะเป็นสำนักสงฆ์ปฏิบัติธรรมมีการมีงานบังได้เงียบได้เงาประเดี๋ยวนี้ละสถาบ้านเฮาก็มาช่วยกันขึ้นกันสร้างปั้นสร้างศาลาบำเพ็ญบุญได้อุดหนุนแหมนึ่งหลังก่อนนั้นจิมและน้องท่านพระครูเป็นจะมาขึ้นมาสร้างพร้อมกับเจ้าบ้านกาญาติมิตรวงศาบอกจะได้สร้างศาลาท่านก็มาเป็นประธานขึ้นสร้างพศ 2550 ก็ว่าคนแก่คนเข้าว่าดีใจเจ็นลำท่านก็ใจบุญท่านก็ใจกว้างจะได้มาสร้างนั่นก็คือศาลาบุญไปบอกสหายญาติมิตรไปถึงลูกศิษย์ลูกหาตั้งใจจะสร้างศาลาสำนักสงฆ์ของเฮาที่นี่เวลาแม่ออกศรัทธากลางพรรษาจะได้มาที่นี่เจ้าเพราะว่าหลังเก่ามันสุดโทรมผุพังไปเนาะและน้องศาลาบำเพ็ญบุญหลังเดิมหลังเก่าพี่น้องหนุ่มเท่าว่ามันก่อนแต่ว่าเริ่มสุดสมแถมกำอันเก่าอันหลังมันเริ่มชำรุดเขาจำเป็นได้สร้างศาลาพี่น้องเอาบังได้สะดุดเพราะว่าหลังเก่านี่มันชำรุดก็มันซ้ำมาสุดโทรมโอ้มันอย่าพูอย่าฟังไปติจะว่ามีที่อยู่จะ
สิ่งที่เหมาะสมหลังเก่ามันห้องชำรุดสุดสมเขาจะต่อเติมสร้างแหมสักหลังปันห้องว่าศาลาปฏิบัติธรรมช่วยกันกินกันแตนจนบะจ้างบะแยงจิมประเดี๋ยวก็สร้างเรียบร้อยสร้างเรียบร้อยเพื่อเป็นสีสง่าแปลงสลามันก็งานนึ่งหลังพ่อตั้งไรก็มดน่ะใส่ดีงามเพราะอลังเก่าอลังข้ามันหัวจำเป็นได้ไปได้เป็นได้จิตแจงบ่ได้อูมั่วฝนบ่ตกบ่หูหลังข้าหัวดังไฟไม่บัวมันได้ตึงเป๋วตึงควนกลางพรรษาได้มาปาฏิบัติอามาวัดบ่ได้ไปนอนในสวนจะบะบังพ่อว่าผสมเปิงกวนหลังคามันจะไหวจะซึ่งฝนมันหยวดน่าจะเนี่ยอย่างใดพ่อได้นายเก้าไม้ก็ซ้ำหนึ่งแปลงใหม่เนาะนายแม่หลวงพี่เชิญปั้นได้เอาใจใส่จะสร้างศาลาหลังใหม่ร่วมงานต่อยกันไปบอกปอลูกศิษย์ติดตามมาจากชลบุรีเชียงใหม่กรุงเทพบางห้องก็ตั้งกฐินสามัคคีการงานเปิ้นมีบังเอิญเลยขอบเขตศรัทธามาจากกรุงเทพห้องมาจากชลบุรีผ้าป่ามาทอดนำกฐินมาทอดปั้นก็คือทอดกู้ขวบกู้ปีญาติโยมพี่น้องจากชลบุรีปั้นก็ใจดีน้องพี่น้องเจ้าบ้านนำตึงผ้าป่ากฐินจัดหลายเอามาทอดถวายวัดเฮาหลายครั้งจิมก็โจนปอเซตพรอต้องบอกว่าเอาผ้าป่าชนบุรีตุพระเมชีได้มาไว้มาสาพ่อพี่น้องกำลังอะไรกันมาก็นำมาผ้าป่ามาทอดได้หลายหมื่นนะก็ได้หลายปันนะขอขอบคุณนะพี่น้องบางกอกเพราะเปิ้ลได้มาบางนอกจากบางกอกหรือว่ากทมบนมากันหลายสายนะเจ้าเปิ้นร่ำเปิ้นรวยแล้วก็ทำบุญขอขอบคุณนะวันนี้แต่บ่สร้างศาลาตอนนั้นเงินบ่พออีแม่อีพ่อก็ปุ่นดีใครให้บึดก็แซ่ใส่บึดก็ก้าปูนบึดก็ขาดทุนนะเรื่องหลอนเรื่องใหม่เดี๋ยวนี้เรียบร้อยนะเจ้าเดี๋ยวนี้ดีใจละก็สร้างศาลาเอาไว้แต่ตักละอ่อนเตียวลัดปากกาเตียวไก่ไอ้ล่านักเรียนจะเอาถ้วยไปหน่อยว่าก็จะเอาไปล้างวันนี้เต็มอกเต็มใจเตือนแม่บัวไหลของไผ่ขอบคุณแม่จันป้นบอกเขาห้ามหาแม่บัวไหลจูเวอันนี้น้องแม่บัวไหลงอกมาแม่บัวไหลว่ายกแม่บัวไหลปั้นได้พัดท่าปั้นได้จากไทยก็กินเองขอยกแม่บัวไหลตระกูลมองหน้ามาฟังซอดังอ่านตะกี้ข้าเจ้าห้ามพิษหาตระกูลจูเวนไทยจะไปกินเองเพราะไรการนักเราแม่บัวไหลมองหน้าเจ้าแม่ของพระอาจารย์เปิ้นซอแล้วก็ตึงใครให้แม่บัวลอยไปอยู่ในแห่ขึ้นฮอดแต่ก้นเลี้ยงลูกมาได้ศึกษาได้เป็นตู้เป็นเจ้าบัดเดียวมันดาได้ไปอย่างมาอะไรเสียใจข้ามเจ้ากัวบัดได้กินน้ำกินข้าวลูกเป็นตู้เป็นเจ้าอะไรหามันดาโอ้แต่เจ้าเปิ้นก็ได้หยัดน้ำไหมตานถวายคำเข้าขันน้ำไปเฮ้ยแม่ละบ่ฮู้แม่ไปอยู่ไหนเปิ้นว่าแม่จ๊ะแม่จ๋าบ่ฮื้อวิญญาณไปขำไปจังขอฮื้อปีกมาก็ฟังซอเจียว
น้องสาวแม่บ่ไหลก็เป็นห่วงเป็นไงก็เพราะจะให้แหมเลย ขอบคุณนะเจ้า อย่าไปให้เนอะเอายังมาให้ดิ เฮาได้ห้ามหันแม่บัวลอยมองนั่นพี่น้องเจ้าบ้านคิวลมงอบใจ ขอบคุณรางวัลมากมายน้องแม่บัวลอยเอามาฝาก ขอบคุณสำหรับแม่พาแม่ปามือแหม100 บาทบอกว่าแม่ลอยที่ได้พอดภาคน้ำตาป้ออาบปองลง พี่น้องกึดตึงหาแม่โบไหลอยู่เนอะ บอกว่ายังกินจีกุสลังกำมังบุญกินบุญตานขอได้แต่งอุทิศไปหาแม่บัวลอยตีได้มุยมิตรตีประทานชีวิตฮือกับท่านเจ้าฮือมารับบุญกินบุญตานกับเข้าวอาหารปนตานเมื่อแต่เจ้าจิมยังมาง้อมใจเรา พ่อกับแม่คือพระในบ้านนะป้อนนะเข้าว่าป้อนนะมาเลี้ยงลูกใส่ใจเลี้ยงลูกกระตึงแม่ยิงป้อใจข้าวน้ำมีไหนแม่ก็ซอกมาปอนบัดเดียวแม่มาตายไปพี่น้องตั้งหลายอย่างมางอมตายละอาสาทาพี่น้องลูกตับว่าลูกต้องเป็นห่วงอะไร เจ้าวิญญาณข่อยแม่อยู่ไหนมาฟังจ้อยฟังซอมาห้าพอกินควันตาลนะแม่เนอะ งานนี้ส่งได้ตาลสลาตัวข้านี่มีความหมายวิญญาณของแม่อยู่กลางป่าพงไพอยู่ที่ไหนปิกมาเน้อเจ้าปิกมากินข้าวปิกมากินปลามาพ่อคู่บาลูกเต้านี่เรา โอ้บ่เอาละไอ้เอาไว้ซื้อขนมนะเนอะบ่เอาละเจ้า และน้อง ก็หาบัวไหลเจ้าแม่ปังได้เย่เพราะปัญหาไหลหาวันนี้ลูกเต้าได้เป็นเจ้าครูบา เก็บไว้เหรอ ตานศาลาหลังไงหลังกว้างพนห้องศาลาปฏิบัติธรรมเอาเจ็ดจันกับสีคำมาอ้างก็สร้างเอาไว้หลายล้อมจะได้หยาดน้ำมาตาหยาดน้ำไม่ตามือว่าอุทิศไปหาผู้ที่เสียชีวิตเหมือนกันยังกับแม่บัวไหลจะบอกมือฟังที่ป้นตายจากไปดังนั้นขอมารับส่วนบุญแต่หนอลวดมาฟังซอแจ้งซอกลางหางจิมและนอ บุญคุณพระเหลืองขอให้ได้ปกห่มงานนี้ส่งก็ได้ฮับในนวลไหลบ่ฮือวิญญาณไปอยู่พงไพอยู่ใกล้อยู่ไกลกลางดงกลางตาเพื่อได้ฮับบ่หัวกินหัวนานบ่ฮือไปคำดงดอยในป่าพระคุณของพระแม่มันดาเลี้ยงลูกมาก็ตึงยิงใจและขออุทิศก็ไปฮือป่อลาแม่อุ้ยเกี้ยวของเฮาจัดลายเคยได้สร้างอวัดวานอนในเคยมาสามาไว้ที่นี้กว่าเป็นแม่กาจะได้สร้างศาลาใบลอยมาแหมแล้วนี่โอ้ตั้งได้ก็ดีห้าม โอ้ เล อั ย นนี้ของไผ่เจ้า ขอบคุณรางวัลพ่อปันเอามาฝากคนละ100 บาทอีพ่อปันชื่ออะไรยัง ลืมถามชื่อไว้ พี่น้งกิ่วลมปันได้มาฟังนั่งตีหน้าวิหารตึงหมู่บอกว่าฮือซอแล้วอกแล้วใจห้ามเรื่องแม่บัวไหลเฮาช่วยกันอู้ไปใจจ้างซอเฮาจะลบหลู่อีแม่เขาจ้างหูก็จ้า แม่บ่ไหลคือมาฟังจ้อยฟังซอเนอะพี่น้องยังฮักเหมือนกันผู้คน มีลูกเต้าเป็นตู้เจ้าแล้วจิตใจพองแผ้วแม่ได้ไว้ได้สาแม่เข้าไปอยู่ในกันจ้าเป็นเทวดานางฟ้าอยู่หันพอแม่บัวไหลฟังซอบนผามลวดมาห้อบของตาลเปิ้นได้ยานนางจิมคือแล้วใจ
ใจพี่น้อง พ่อแม่คือพระพรหมมารดาเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาบ่เคยเกียรติเลี้ยงลูกใหญ่มาได้รักษาปนเข้าปนน้ำแม่เฮ้ยแม่บัวลอยอีแม่ไปอยู่ไหนกันนั้นอีแม่จะเตียวจะนั่งเจิญแม่นานได้มาฟังโซเขาว่ามีตามันก็ยังมีน้ำก่อนว่ามีจางยังเปิ้งบุญขอแม่บัวไหลเจิญมาฟังโซเมื่อกับเปิ้งกำบอกแม่ที่นี่วิญญาณอยู่ใกล้อยู่ไกลเจิญแม่บัวไหลปิกมาใจตอนนี้จิมและน้อง ก็พี่น้องกิ่วลมบ้านขุนนาฟ้อนปั้นก็มาส่งพ่องก็อาไหลหาจับบางพ่องมางานวัดงานแววเหมือนจะอ่อนมารดาบัวไหลแม่ฮักอีแม่เขาตาย2 ปีเหมือนกัน ลูกยังฝันหันเวลาลูกรับ เวลาลูกน้อยอยู่ว่าอยู่วัดลูกยังฝันหันหานา รถระวังเนอะลูกก่อนรถไปอย่าไป ป้าไอ้เหยก้อยลูกเหียก่อนสู่ไปพักผ่อนสู่ไปอยู่ในกันตะกี้ก็ป่นเอาสแตงค์มาฮื้อสิ่งคำปี้เจ้าไอ้ล่าสแตงค์มีเยอะก็ไปเล่นขี้โป๊ะกันที่ไหนแต่เจ้า มาแล้วเอาใบซาวนี่ปิ๊กเนี่ยเอาไปซื้อผงซักผ้าเขาเป็นผู้บริอย่ามาให้หัวข้าจะให้อยู่เนี่ย มันเป็นแฟนซอประจำพ่อนะนี่นะ ฟังซอกูตังกูตีตอนนี้น้ำตาปอไหลก็ญาตินำมิตรวงศานอนในของแม่บัวไหลเปิดอะไรเป็นห่วงใจอะไรร้อยสิ่งเข้ามาแจ่มจันซอดังซอฮือมันม้วนขอฮือซอจักขอฮือซอจวนฮือแม่มาครัวกินครัวตั้ง ทั้งไรก็ดีว่าแต่แม่ตักโอ้จังซอนี่ปรับอารมณ์เนี่ย บอกว่าวิญญาณป้าอุ้ยลาแม่อุ้ยแก้วไปอยู่สวงสวรรค์นะตะกอนเคยกินเคยตานะวัดวาอารามเคยกวาดเคยเพียวและเจอนาวิญญาณแม่บัวลอยอยู่ที่ไหนปิกมาแหมแล้วจีบละน้อง ลูกอีแม่เปิ้นได้เป็นตุเป็นแท้เปิ้นยังบานละเปิ้นยังกึดหึงชื่อเก่าว่าหลวงพี่เชิญยังกึดหึงมารดาแม่เจ้าถึงมารดาจะเสียชีวิตเปิ้นก็ยังอุทิศตามขันน้ำขันเข้าถึงลูกจะเป็นตุเป็นเจ้าลูกบ่ลืมแบบเบาโบราณ ก็ปนว่าตัวตายบาเสียดายเต้าฮีดเข้าประตูกีดลอยจ้างจนกันวันนี้ไม่มีป้อน้อยป้อนานพี่น้องบ่อสลีก็ไม่แอวที่นี่แม่หลวงก็มาแม่ลัดดาก็มาก็ขอยกมือสามารดาแม่นี่แม่หลวงจะเมื่อละกะพี่น้องบ่อนะเจ้าบ่อสลี ขอยกมือยอกราบน้อ โอ้ไหวสาเจ้า ขอยกก็มา ต่างดวงดอกส้มถูกเขียนและบูพาพระครูกิติชัยโมลีหรือตุลุงเป่งได้ยืนมา จะไปสั้นจะไปสั้น โอ้ยใครเตะผัวตั้งในเตะจาถ้าจะแดงปันลือด้านเจ้าตุลุงเป่งเพื่อปาสิ่งคำหันสองข่าว หันแล้วก็ใจขึ้น
แก่นตาพบเป่งลึงนอตัวพี่ไอ้สีข้า เจ้ากล่าวไหว้สาว ตะ ขอบ กี้ พระ ให้ คุ มา ณ เดี๋ยวนี้ใจอะหมอ อย่างซอนี่ป๊อปอารมณ์ดีแต่ ตะกี้ห้าแม่บ่ไหลบ่หลังน้ำตาสองข่าวยื่นมาแก่นตาเป่งลือ อย่างว่าได้สิคอมนี่นะ ตุลุงเป่งเป็นอาตนบุญเอายื่นคืนอันนั้นก็คือสองข่าว เอาฮือหมู่เฮาแต่นอหมู่จ้างโซจิตใจฮือแยวหนาวท่านหนาวสองสี่ขาวได้เอามาแบ่ง วันนี้หมวนอกหมวนใจจ้างซอได้หัวหมาตักเจ้าละ ได้หัวแมนได้ปัดใจใจตั้งในตึงบ่เหี่ยวเฮงตอนนี้ใจไอ้นักแน่นคงได้ไหลแดงคงได้ไหลบาทแฮมก็จะเอาเป็นก้าลดก้าลางเหลือจากห้านาจะเวะเซเว่น ก็จะขอไหว้สาท่านเจ้าพระครูที่พ้นเอ็นดูจ้างซอหมู่นี้ ไว้สาตุลุงเนอะโอ้ได้สตางค์ซื้อเกียร์แล้วเฮ้ย แค่เมื่อจะเอาบานเพชรแจ้งซึ่งแจ้งปีเฮามาที่นี่เฮาก็ได้หัวมาท่านพระครูกิติชัยโมลีเปิ้นก็ตึงใจดี มามอบรางวัลโอปะตุยคำเจ้าท่านกำใส่แว่นตาดำก็ปะตุยลุกหล่อ ปะตุ้ย ขอบคุณเจ้า จะโซ่ขอแว่นตาอยู่นะปะตุ้ย ขอบคุณรางวัลซ้ำเป็นใบแดงพี่น้องบ่อพระแวนนี่ก็คือป้อตุ้ยจะห้องว่าเป็นป้ออุ้ยป้อตุ้ยเปิ้นก็ยังรอ ของว่าป่าตุ้ย แถมกำใส่แว่นตาเรเบนก็มาหาเจมจันจกเอารางวัลปั่นคน100 บาท ป่าตุ้ยแว่นตาสีดำนึกว่าดาราหนังหม่อมสนางตอนนี้ ห้องพ่อเลี้ยงจะไปห้องป๋า อ๋อพ่อเลี้ยงเนาะ อีป่ออาย พ่อเขาว่าเป็นคนใจดี ตอนนี้เอามายืนมาปานนาสิ่งคำมาดีใจบ่น้อยได้คน100สิ่งคำแจ่มจังกำท่านกำมาบ่ได้สักกำมาคือไอ้พวกแจ้งปี ไปบ้านจะแบ่งเขา บ่ได้ก็เปิด สู่จะไปมาแบ่งพักแบ่งพวก โอ้ไม่หวกก็บ่ได้อ่านยังปีก้อยปีแกงแน่จุนโปปีเมื่อบ่ได้ก็สตางค์แจ้งปี ตอนนี้แปลงหน้าอย่าเปิ้นเมย อย่างนั้นนะกะ แฮมก็สำหรับพี่น้อยสิ่งค้างกับแจ่มจานได้คนหลายเลย ก็ย้อนหันพ่อครูเปิ้นเอ็นดูสงสารก็หัวแมนจ้างซอผู้กอง เบิ้นก็อย่าแบ่งให้คน10 บาท เฮาได้ห้องไปแถวบัวไหลแม่เจ้า ลูกเป็นตู้เจ้าก็มาเมินนักหนาห้ามหาแม่บัวไหลมองนานอีแม่จากบ้าน2 ปีแล้วก็เจ้าท่านนะญาติมิตรวงสาพายก็ปองงอ อยู่ไหนจ้าแม่บ่ไหลก็เฮ็ดลมอีกอะเฮ็ดลมมาออกเด้อแม่ อีแม่บัวไหลได้จากได้จรมาละที่นอนละหอละหอพี่น้องกิ่วลมปองอ้อมพี่น้องหน้าฟ้อนวังกองมาสู่ในงานอันนี้เป็นรางวัลหัวหมานท่านเจ้าพระครูเปิ้นเอามาฝากขอบคุณเจ้า มาสงสารเอ็นดูท่านเจ้าประครูยื่นมาส่ง ไว้สาท่านเจ้าพระครูนะเจ้าวัดบ่อพระแวนนะเจ้า ท่านก็ใจดีบ่น้อยอะไรไฟห้อยชอบทำบุญกุศลมอบแฮม200 บาทท่านได้เป็นตนเป็นองค์นนท่านนนหน้าบุญกุศลสร้างไปเรื่อยๆ ขอบคุณนะเจ้าบอกว่ามาแท่งแหม
หรอแล้วองค์แล้วใจละหรอของป้านะเจ้าพระครูบ่ฮือได้อาพาธแต่ได้ป่วยได้เมื่อยตอนนี้ยืนขึ้นมาเลยรวมแล้วก็ได้หลายนักอยู่แต่ก็อยู่ในวัดอยู่ในวากำจูศาสนาคือเจริญยิ่งท่านพระครูปริยัติธรรมพินิจเอาปั่นลูกศิษย์แหมคนนั่งรอไหวสาตามเจ้าพระครูนะโอ้เหลือผ้ารอดผ้าคงก่อนเนาะใบแดงนี่นะจากวัดบ่อพระเวนปันใจดีป้าน้อยได้แต่งกำซอยได้เขียนรายการบ่เหลือเฮามาสอที่นี่ท่านพระครูปันได้จดหมายงานเฮ้ยเจ้าท่านนั้นเรียบเรียงรายการตามครูบาบอกต้องเพิกเพมีพ่อหมาอูเล่นเลยเนี่ยไว้สาท่านเจ้าพระครูขอเชิดชูตามปัญหาพี่ชอบมีการมีงานตึงด้านในด้านนอกเฮาตึงได้มาสอสลวดนอนแฮมก่อนว่ามีงานวัดบ่อเผาแวนเฮาจะไปแถมท่านพระครูจะไปไกลเนอะขอเป็นลูกศิษย์ลูกหายกมือวันทากราบน้องมีงานเมื่อใดขอโทรไปห้องจะมากับน้องแจ่มจันสร้างพระธาตุสร้างพระเจดีย์จะเสร็จนักกว่าบ่นั้นกำท่านกำมีป้อยหลวงป้อยลามเพื่อโทรไปบอกญาติโยมมาลูกศิษย์เปิ้นก็อยู่ไกลพ้องก็อยู่แถวเมืองนาเมืองนอกตอนนั้นเปิ้นเอากระพะป่ามาตอดมาจากบางกอกลูกศิษย์เปิ้นอยู่กรุงเทพหลายคนมากันแล้วเปิ้นมาบวงสรวงได้จักจวนมาตอดผ้าป่าแต่เจ้าเฮาได้กินตาลห่วงกันสลานั่งหลังก็เสร็จเรียบร้อยสำนักทรงจิตใจไฟห้อยเฮ้มันเป่งป้อยน้องป้อน้อยป้อนนานปัวระมวลเรียบร้อยสร้างศาลาปัดติปัฏฐธรรมเฮ้ยเจ้าท่านนำมันได้กินได้ตานไปแล้วไอปี้รายการเขามี2 อย่างเนาะโอ้มี2 อย่างปนว่าช่วงตอนบ่ายนี้นักบุญนักศีลเราจะตอดกฐินช่วยกันที่นี่จะขอบคุณครั้งนี้ขอบคุณเจ้าภาพไม่มีแม่จุ่มนอนนายตระกูลตาเตอะไม่จะบอกเปาะใจพร้อมลูกใส่ใจเจ้าภาพมีแม่จุ่มครับเขาจะอู้เรื่องกฐินสักน้อยนะเจ้าก่อนไปจะได้ตอดกฐินสถานใจหญิงจะได้ไว้กราบน้องเจ้าเนี่ยก็ท้องมางานบุญแต้ๆเลยนะเจ้ามี2 อย่างประพฤติไปในธรรมพรหมวิหาร4 ห้องเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาบ้านเฮามีกินมีตานฮือมีศีลฮือมีภาวนานะท่านนะและยังได้ตานศาลาหลังใหม่จะได้ถวายองค์กฐินจะได้เป็นมีที่ดินมีให้มีเงินเหลือกินเหลือใจภาคไปจะได้มาไหวมากราบกูขอฮือเป็นบุญอานิสงส์ฮือกูคนร่ำรวยเหลือเก่ามีแม่จุ่มตาเตอะพร้อมกับนายมิชัยไม่จะบอกใส่ใจเป็นเจ้าภาพก็นางวรางขนางแหมคนนั่งเจ้าน้องไม่จะเล่าใครจะไม่มีแม่จุ่มตาเตอะพร้อมกับนายวิชัยแต่กา
เปิ้นห้องว่านายมิชัยจะแก้จะไขที่เปิ้นเป็นเจ้าภาพ ขอบคุณเนอะเจ้าภาพรัก และยังมีไปแผ่วนางวรังคณานางสาว สุพิชาดังอ้อมตระกูลทอมมาวงน้องขมายจากน้องพร้อมพี่น้องเจ้าบ้านและกำนันผู้ใหญ่แถมก็ฝ่ายท้องถิ่นฝ่ายเทศบาลเปิ้นมารวมกันตึงกำนันผู้ใหญ่ มนุษย์เกิดมากินก็เขากินแต่การทอดกระถินนี่มันตึงเงียบล้อ ใครไม่ได้เป็นเจ้าภาพก็น้อมเรียนเชิญนะเจ้า100-200ก็ได้ อันเรื่องอาการกินกินได้ตลอดวัน แต่เฮานั้นจะได้ทอดกระถิน ภายใน1 เดือนมันเป็นบุญยิ่งใหญ่ จะบอกกะฮือนายจริงๆนี่ท่านนี่จะได้ทอดกระถินเปิ้นก็ว่ารอบบ่ายเจ้าว่าภาพลักษณ์ไหลหมื่นไหลปันมันบ่เป็นอย่างนะพี่น้องเหนือใต้ที่เปิ้นก็มีนักมีหลายเปิ้นก็หอมไหลปันไหลหมื่นนอนมีน้อยหอมน้อยแต่บ่เป็นไรจะได้บุญหลายเนาะแขกผู้มีเกียรติ ก็การทำบุญบ่ได้บังคับให้จะหอมน้อยหอมหลายก็ได้ทั้งนั้น คะแนนใจฮะบริสุทธิ์เลยแม่ขึ้นเอาตุ๊กตาฮะเตอะ ปีไอเสียงคำสู่ได้มามีนายตุ๊กตายังได้กลายเป็นเศรษฐีก็ย้อนว่ามันคนทุกคนยากมีสตางค์1 บาท1 วินพอดีเฮ้ยเจ้าท่านนี่ก็มันใครมั่งใครมีอย่างป้อเศรษฐีต้าน แปลว่ามันมีประวัติกัน นี่กะ มันเป็นจะได ก็บ่เหลือหูบตองหูบตุงที่มาทำบุญนอพี่น้องเจ้าบ้านสู่บ่พอตุ้งสัญลักษณ์นักลับจอละเข้หูบป่ามีแผวหูบเตานอนนายหูบจะเข็บจะขาบก็มีจัดหลายหูบจ้อตุ้งใจมันก็มีหลายอย่าง หูกจระเข้แม่นแล้วแม่นแล้วเสียงมันว่าแมวแมวแม่นก็ยินเนาะ ไม่ตลก จระเข้อยู่ในน้ำในของปีกับน้องว่ามีเศรษฐียังมีตุ๊กตาเพราะบ่มีเตียวมันก็เตียวเลือบข้างนักทีนี่ท่านนี้ยังมีเศรษฐีและยังมีหูบ เจ้าเพราะว่ามันมีหลายตำนานนะเจ้า จระเข้มันเกี่ยวกับกฐินกะกลัวแม่ยิงมูจะบอดถูกหรือจะเข้มันกับหลานกับลูก หรือว่ามันหลงทำบาปกูคงจะแค่อยู่ในน้ำตาใสมงมันบ่เหมือนกับคนเฮาหวั่นไหวมันกราบ ก็จระเข้ประวัติบนนี้ว่ามีปู่เศรษฐีร่ำรวยเงินล้าน อดีตชาติไหมเนาะ เจ้า มีปู่เศรษฐีร่ำรวยอย่างอ้อนแต่ใจมันปักว่างปักกินตามที่ไหนเมียของมันนี่ชอบทำบุญแต่ว่ามันปักกินตามตั้งใดเฝ้าสมบัติมหาศาลมากมายจนมันตายจะบอกให้ปีปู่เศรษฐีนี่นะเอาสมบัติไปฝังไว้ ไปฝังไว้มาขี้จี้ขนาดเนาะ มันเป็นคนขี้จิมากินตานที่ไหนบ้านมอดปะไก่ต้าน้ำอย่างนี้จะเล่าเรื่องปู่เศรษฐีคนนี้กินตานกูตี้บะทำบุญสักบาทสักใบมันลักเอาเงินไปฝังจนว่ามันตายตึงมาแจ้งเนี่ยใดไม่ได้ไปพูดไปเกิน บ่หุ่มไปวัดไปว่ากิดเล่นตันแหมันก็ตึงมากลูน อันนี้เรื่องตำนานของจระเข้นะไอ้นะแล้วที่มันมีหูบเต่าหูบมัดฉาแถม เมียมันทำบุญผู้ห้านะก็จมมึงเอาเงินนะไปเสี่ยงเยี่ยงหยังบอกเอาไปซื้อกินนะหาเอาเงินไปกินไปตานกำ
ท่านกำเมียขนังจะเอาตีนย่อ โอ้ป่อมันเหยค่าทำบุญมันเปิ้นมาได้หรอกสู่ประทำสู่ก็จะไปเดือด ไปทำบุญวัดสู่ไปเนี่ยยังสตางค์จะเสี่ยงเป็นกระสอบระวังดีๆข้าจะเอาตีนยอกจะไปว่าบ่บอกจะเอาจนสู่เมยแต่ก็ชอบไปวัดไปวาไปเมาครูบาเมาตู้เจ้าตุนนงกะ สู่ประทำบุญจะไปเดือดร้อนอย่างก็ข้าเอาสตางค์ก็ขอค่าเพลง ยังบอกไหว้ข้านี่ฮะไปไหว้อย่างตู้เจ้าบุญ ป่อมันเหยจะไปแปลงหน้ายิ่งสู่ประทำบุญก็ลังก็ของสู่ข้าจะทำบุญเหมือนพี่เหมือนน้องที่เกี่ยวข้องก็สู่เกิดดูสู่ประทำบุญจะไปเดือดร้อนกัน จะไปเดือดนั้นมันเป็นการลำบาก เงินขอข้าให้หามาห้ามเอาไปทาน ก็ยี่ล้ำเหลือนิสัยผัวน้ำตาไหลยัวอย่าเป็นเด็ดเป็นขาดเมียจะทำบุญก็ทำตุกทำยากลักสตางค์ของตัวเก่า ไปตานพ่อผัวของมันบักทำบุญเหมือนกันขอสู่นั้นจะไปฟังเดือด มีสตางค์จะเอาตันวัดตันวาจะซื้อกินสุราซื้อกินเหล้าหมดลืมเสียดายซื้อกินเหล้าดีกว่า ตั้งสู่มีปลาเลิศปลาเต๋อฮะน่ะ โอ้อย่างนี้ข้ากระตึงใจขึ้น บุญไปมีตีไหนข้าจะอู้เรื่องบาปตัดเจ้าข้ากระยศลาบควาย โอ้ย นา โอ้ยแม่ส ทา ตาง งค์ ใน นะ บาปมีไหนต้องข้าโปสวนบาปนะกินอิ่มดิไปเลยไม่เอาว่ามาป่านอีนี่ทำบุญทำแตนเปินไม่ได้กินแกงหยวกคราวนี้ชอบบาปกินหลับสลวดต้องจุนปอสวดแต่ต้องจุนปอยน โอ้อันนี้คือจังปีอ๋อลูก มาแล้วแจ้งปีกลางได้แหม100 บาท อย่างอี้แกปั่นคนใจบุญขอบคุณแม่แก้วลูนเอามาปั่น300 ขอบคุณเนอะแม่แก้วลุนต้องปุ้นกับพ่อตัวยางนี่เนอะนี่กะ ปั่นเอ็นดูปีกลางปั่นเอ็นดูปีก้อยไอปีเล็มน้อยมันก็ได้เหมือนกันขอบคุณแม่แก้วลูนแม่จากบ้านนาฟ้อนเอามาฮึอีน้องยามเมื่อมีงานเฮ้ยเจ้าท่านนั้นเอามาอู้เหตุการณ์เรื่องอดีตชาติ ห้ามเอาเงินข้าไปกินไปทานมีเรื่องเลือดจะย้อยนะอีก โจรปู่เศรษฐีนี้มันตายไปจะบอกใส่ใจอย่าเป็นเด็ดเป็นขาดตะกี้คุณแม่แก้วลูนมา300 บาทบอกว่าป่านแผ่วจ้างปีหลายคนขอบคุณเอาเงินตังบนได้บุญกุศลเหมือนกันตึงหมู่ ทรัพย์สมบัติข้ามีนี่หลายเวลาข้าตายข้าจะขอสั่งไว้ มันตายมันเอาไปตัวไปได้อีแม่ผู้เศรษฐีนี่นะ จะเอาสร้างวัดสร้างวาจะเอาไปตานก็ปัดได้จะสร้างคนใจเหมือนกันเพื่อเอาไปฟังที่มันเลิกจะอู้เป็นเอ็นเป็นแย้มกำท่านกำอาศัยโอ่งไปฟังมาเพื่อไผ่ลักไปเนอ โอ้ขนาดตายนะยังเป็นห่วงสตางค์อีแม่ เอาไปฝังบนดอยเขาไปเก็บเห็ดก็จะหันเพราะว่าสตางค์ข้าเขามีเปิดเลยจะสร้างคนใจก่อนเนอเอาไปฝังเหี่ยก่อนแฮมตีตาน้ำปื้นขัวในวัง เงินคำค่ามันมีมาก ปะก้องมันตายแล้วมาได้ไปไหนกันก็อยู่ตามวังแม่นามันห่วงสตางค์มันนี่แม่เอ๋ย พอทองคำเป็น10 กิโลบ่ เมียมันจะไปกินไปตานเป็นยังเมียมันซ้ำไปซัดตาหันใส่จระเข้ตัวนั้นเด็ดขาดมันก็อ้าปากอ้างาบอ้างเอ้ยเฮ้ยเจ้าท่านเอ้ยมันซ้ำนอนเฉยอยู่ที่กลางตา
ใส่จระเข้ ปากอย่างเงี้ยลิ้นกับบะหมี่ จระเข้บ่มีลิ้นจะกินจิ้นจะได้มันซ้ำบะแจงว่าอ้าปากอยู่ที่กลางตาเมียมันหานจระเข้ตัวใหญ่แถมกำตะกอนมันยังประหารเป็นจะได้การปรากฏกายที่ตา ปากโกโวตาใสงงมงมีก้าไม่งนมาตอมบึ้งบึ้ง เอเมียมันจะไปกินไปตานมาหันใส่จระเข้อีแม่ เป็นคนบักเกยทำบุญทำแต่บาปทำแต่กรรมเป็นจระเข้อยู่ที่ปืนขัวข้าเป็นบัวเป็นคนที่บางงามกรรมท่านกรรมพ่อองค์ทองคำบ่ได้สักเตือ เมียมันก็บ่ฮู้เรื่องเนาะจะไปกินไปตานติ๊กๆไปหันใส่จระเข้ก็ตื้อบ่ฮู้จักลูกเฮ้ย ข้านี้ตึงบ่ได้ไปไหนอยู่ในน้ำบ่พอบ่ได้นุ่งเสื้อบ่ได้อย่าไปไหนกำเตื้อเพราะว่าห่วงเงินห่วงองค์แต่จระเข้ได้หาร4,000ละยาน้ำตาจระเข้ปอลัง จระเข้จะเยี่ยอย่างใดการไล่ไปเข้ากับฝันเมียมันแหมข้าง โอ้ อู้ก็บ่ได้เนาะ ปากโจโว อ้าปากก็อยู่ที่ในนาก็เลยไปเข้ากำฝัน บอกว่าเมียสุดที่หัก ขอสู่นั้นจงดาฟังเฮ้ยเจ้าท่านนั้นจระเข้ที่สู่หันก็ข้านี้แกไปเข้ากำฝันเมียมันเมื่อคืนอีแม่ บอกว่าข้าเป็นคนข้าบ่เคยทำบุญข้าเอาเงินไปโถมที่ลุงที่ตาอีแม่จะเอามาลูกละแม่เขาจะเอามายืมรางวัลขอบคุณแม่หอมเหมือนกัน เอามาปั่นแม่หอมบ้านนาฟ้อนขอบคุณเจ้า แม่หอมหน้าฟ้อนเอามาป่านฮื้อเสียงคำแจ่มจานขอบคุณแหมค่ะ เจ้าขอบคุณเรามานักใจพี่น้องนาฟ้อนนะเจ้าเดี๋ยวอู้เรื่องจะเข้กันเนาะ ขอบพระคุณนะแม่หอมมาเป็นคนใจกว้างทำบุญสุนทานนะขอบคุณหลายๆจระเข้มันไปเข้ากำฝัน มันฝันว่าอย่างใดนายท่านนายหรือสั่งเอาจิ้นงัวจิ้นควายใส่ปาก คำฝันนะจ๊ะ ฝันนั้นมันฝันได้เปล่าข้าอยู่ในน้ำมาปอบาได้ไปไหนจะปะบางวันก็อดอยากงัวควายตังโบนมีมากข้าใส่ปากหรือว่าเป็นคำซ้ำนอนความฝันจระเข้สั่งว่าจะได้แจ้งจะมีความหมายนักพ้อง ก็มันเป็นคำฝันผสมความจริงสู่จะทอดกระถินกินตาลเมื่อเจ้า แม่มันเหยสู่จะไปตาลกระถินข้าเป็นจะเข้ตัวเท่าไปได้กินน้ำกินข้าวลิ้นข้าบ่มีบ่งูจักรสจักกินเพราะว่าลิ้นจระเข้บ่มีเฮ้ยเจ้าท่านนี้บัญชาเรื่องนี้สวรรค์เปิ้นสั่ง โอ้เป็นว่าเมียมันนี่เกิดมาลุย ขอสู่ไปกินไปตานแล้วเอาหูบข้าก็ไปติดตีหอนเพราะว่าข้าเป็นจระเข้อยู่ฝั่งของเอาหูบข้าไปติดตัวพ่องแถมกำก่อนว่าสู่ไปตานกระถินเหมือนกันของเอาหูบข้าก็ไปติดไปใส่ อดีตเมียมันบ่มีกิเลสตัณหาได้เป็นพระธิดาเวียงวังใหญ่เลย ไปตานกระถินมาใดขอเอาหูบจระเข้ไปติดตัวเนอ ก่อนเอาว่าสู้จะกินจะตามข้าจะขอฝากข้าจะขอฟังในข้าก็เสียชีวิต เป็นจระเข้อยู่ในวังกำ
ท่านกำเพื่อเอารูปข้าไปตานโดยพง ข้าก็ใครกินไข่ตาลเมื่อยังโคนข้าบ่เคยตาลสักเถื่อไอ้ลูก ข้าอยู่ในน้ำมันทรมาน จะแค่ให้ บ่ได้อยู่หออยู่ห้อง เฝ้าแก่โอ่งเงินโอ่งทองพ่อน้องบ่เคยทำบาป เจ้าละแค่ให้ แถมก็มาที่จอละเข้มันมีในความฝันสงสารเมียขวัญตอนกระถินทอด ก็ตันกระถินสุหันก็แน่ไปเข้าวัดเข้าว่าก็มีหูปหมู่น้อ อ๋อง เป็นว่ามันมีความหมายอย่างอี้ มีหูปสัตว์สิ่งความหมายนักล้อมสัตว์อยู่ในน้ำเป็นเต่าเป็นปลาก็บอกว่าจะแคบแมงป่องจะบอกกู้ซ้อนประวัติมีมาเอ่ยเจ้าท่านนาเปิ้นได้ไขขี้ยาเปิ้นได้มาบอก เป็นว่าตูงแต่ละอย่างมีความหมาย กระถินถวายเมื่อใดเจ้าตุงใจไอ้หันก่อน มันบัดใจเหมือนการงานหลายครั้งจะต้องมีหูปจะเคบจะขาบ แต่หน้ามีหูปจอละเคหูปเต่าหูปป่าหูปมัดฉาเป็นอดีตชาติ มัดฉาและหูบตั้งจะเข้มครบแล้วก็เจ็บมันยังมาเดือดร้อน แต่กันเนาะแม่เนาะเอาตามอย่างอื่นเขาบัดที่มีนะ เป็นตูมจะอี้ต้องมีกระถินอย่างเดียว อย่ามาว่ารูปอื่นนะตัวกู้ทอง เอารูปจะเข้มเหมือนกันนะมัดฉาอยู่ในน้ำจะเข้มันก็อยู่ในวังกำท่านก็ไม้กระตึงไข่หันจะเข้มจะขาบ โอ้จะเคบจะขาบนี่ก็มีประวัติเนอะแม่เนอะ คบหัวเฮามันก็เจ็บเหมือนกัน จะแค่บ่ไปไหวบ่ไปกราบคบหัวแล้วมันก็เจ็บขนาดให้หูตาขาบประวัติยังมีก่อแถมหันมีรูป แล้วเหมือนกันตอนจะทอดจะกินอยู่ตลอด ก็แตะก่อนป้นมีกระถินพระราชทานก็ป้นมาตามวังแม่นะข้าทาสบริวารทหารนักล้อมจะน้องกระถินขึ้นฟังนักนาสมัยแต่ก่อนป้นขึ้นเอือขึ้นเปเหมือนนักแกกระถินพระราชาเฮ้ยเจ้าท่านน่าจะข้ามน้ำโคงคาลัดแม่น้ำย่อย อันนั้นก็ทีมพระราชทาน เสนามาดขนเงินขนคำเข้าสะเป้าจนได้สะเป้าสะเป็นเหือใหญ่จะเอาข้ามน้ำข้ามตามาตานบนห้องกระถินพระราชทานจะกะกินเอาตาลวัดมีแหมฟัง กฐินพระราชทานและจุลกฐินมันก็เป็นเรื่องจริงผ่านมาเมินโลก เจ้าเกี่ยวกับจะเคบจะขาบเกี่ยวกับเต่ากับมูนี้นะมันเกี่ยวกับน้ำหมดอะ มีกฐินพระราชทานพระราชกชวังเหมือนกัน เมืองไทยติดแม่น้ำเจ้าพระยาไหลล่องตึงวันกำท่านกำกฐินจังมีเพลวอามาตย์ เสนาอามาตย์ขนเงินขนคำครัวตานกระถินใส่เงือสะเปา มีจ้างฟ้อนนั่งลำถึงว่าน้ำมันจะไหลหลาก ตอนนั้นเสนามาตย์จะเอากฐินอันนั้นไปทอดแถมก็มีเหือก็ว่าไหลลำเอาตัวกันก็เป็นก้อยเป็นแทบ ก็เอาเงือข้ามน้ำฝั่งทาลามันซ้ำมีปัญหาเกิดขึ้นตอนนอนจะให้องค์กฐินข้ามตะฟังข้ามแม่น้ำคงคาเจียวไหลสัมว่าเหือมันจะมาคว่ำมันก็มาเงียงมาแกว่งปอยเฮ้ย
เจ้าท่านนายเพราะมันทานน้ำไหลน้ำเจี้ยวบ่อยู่เอาจะยังได้เหือที่เปิ้นบรรทุกของมาเครื่องที่เฮาจะเอามากินมาต้านโภชนะอาหารมีฮอนเป็นหมูเหือมันซ้ำบ่อยู่มันจะควงมันจะเงียง มันเจียวอะเนาะ แล้วเฮาน้ำทะเลปัดเหือสะเปาบ่ไหวแล้วเฮาละมันจะควมจะเงียง กะถินราชทานไปเจอใส่หินสงสารกะถินบัลลังก์จะจม เอาแล้วเนี่ยใดพอก็ไม่ได้พายก็ไม่ได้น้ำมันเชี่ยว บางติ้งก็เคินบางตี้ก็เป็นวังบางตี้ก็เป็นเองวังใสมีบะหินมีบะพาแล้วหมูเสนาแล้วจะเนี่ยจะได้นะท่านนายบัลลังก์จะตายเหือเฮามันจะแตก เหือจะคว่ำอีแม่เฮ้ยไปเจอใส่หินไปเจอใส่เนิน หมู่เสนาทหาร เขาว่าก็ว่าเรื่องแปลกกลัวว่าเหือกลัวแพ้จะแตก กัดที่นั้นว่าบาดได้ไปทอด นอนไหนจะเหือมันรอดปลอดภัยก็มันจะเป็นก็จะได้กันพ้อง เหือจะคว่ำแล้วจะเนี่ยยังได้การสับเกิดอัศจรรย์เหตุการณ์ปื้นน้ำเอาแล้วเหือจะคว่ำแล้วเนี่ยได้ดี โอ้ยได้ดีฮะ บัลลังก์เหือสะเปาเฮาจะบัดหือฟัง แต่ว่าปื้นน้ำบ่ฮู้มีหยังมาหนุนเหือสะเปาเอาหมู่เฮาจะได้ทำบุญเฮ้ยเจ้าท่านนุนมีอะหยังนุนปื้นเหือปุ้นกา โอ้อะยังมาช่วยฮองไงฮะพอแล้ว เสนาอามาตย์ข้าทาสสนม ผู้คนก็ใช้โยโหร้องอะยังมาหนุนเหือตี้ตั้งตองเหือเฮาไปถึงตะฟัง แต่นาเสนาอามาตย์ใช้โยนักหนาหันกับตาว่ามีอย่างปืนฟัง จะเป็นโลมาก็ว่าป่าฉลามมันเป็นอะยังมาช่วยกันตอนนั้นเนี่ย อะยังมาช่วยกันหนุนเหือช่วยกันยูเหือเฮา เพื่อเฮาว่าปลอดภัยบ่เป็นอย่างสักอย่างหมู่ทหารบ่ว่าสนุมอย่างมาดีอกดีใจตัดน้ำไหลเปิ้นก็ว่าวังวนนมถ้านอนที่แรกเหือจะจมคงตายแน่ๆจะเป็นโลมาแล้วมันจะเป็นปลาวานมันเป็นตัวอันยังไอ้ไข่หูแต่เขาจะผ่านไม้ผ่านเสตึงมาแสนลำบากนอนเลยทหารเสนาเขาได้ปลอดภัยยังมาดีใจเหียแต่เหี่ยวว่า เป็นว่าพญาเต่ามันได้หันมันก็เลยเอาหลางดันเหือเอาไว้ก็ทหารเสนาจนปอลำให้เพื่อเอาจะได้ขึ้นฝั่งเหมือนกัน มีพญาเต่าตัวจัดใหญ่มีแถวป่าตัวใหญ่ตัวงามเฮ้ยเจ้าท่านนางช่วยกันเอาหลังเอาหัวยูส่ง ขนาดป่าขนาดเต่ามันยังมีศีลมีธรรมแต่ เพราะว่ามันอยู่เหือขึ้นฝั่งทาลาหมู่พญานั้นก็หายใจลงเป็นว่ามีเต่าก็เอาหลังดำส่งเหือเฮาไปถึงตะฟังแถมก็ถึงเต่าฟังเล่าจะกินจะต้านข้าทาสบริวารก็ตีก้องตีชิง เพราะว่าเต่าตัวมันงามมันก็สงสารเสนาหมู่นี้ เป็นว่าพญาเต่าเอากระดองหลังมาให้แม่เอ๋ยหนุนเหือเบิ่งเหือได้ลม พญาเต่ามันก็ถือว่าดีบุญป่าละมีเพราะมันกึดสงสารเต่ามันน่ะตัวใหญ่อยู่ในน้ำมันบ่ได้สารกำ
ท่านกำมันกระทรวงสารจ้อยได้แค่หลังเตา เจ้า เอาหลังมันยูเหือมาถึงตะฝั่ง เอาหลังของมันอยู่เหือไป ขอฮือไปลอดฟัง คิดว่าเต่ามันมีศีลมีธรรม มันยังเอาหลังนั่นไปเข้าจ้อยแต่กะบ่ฮือตายแล้วหมู่เสนาตัวข้าว่าใจดีลำยิ่ง ก็ถึงตะฝั่งเจ้ากระถินไปตานข้าทาสบริวารก็ตีกองตีกองบ้องบ้องบ้อง เสียงทหารอามาตย์ชโยโห่ร้องนั่งลำนั่งฟ้อนก็เข้าเป็นสายเขาจะได้เอาก็กระถินไปตันข้าทาสบริวารตึงยิงตึงใจเฮ้ยเจ้าท่านนายตีก้องตีชัยช่วยกันเต็มที่เอาแล้วนะกะมันมีเสียงก้องเสียงกองต้องหอนประเดียวเอาละกันมีจะแคบจะขาบตัวหวนตั้งก็มาฟ้อนมารำตัวกันดังนี้สัมผัสญาเต่าก็มันหอนอย่างนี้ข้าจะขอฝากหูปฝากภาพแต่กาขอเอาหูปเต่าและหูปปลาก็คือมัดชาและจะเค็บจะขาบ หูบเต่าจะเข็บจะขาบพ่อกระตบบ่ภาพก้นมันสำงอนจะเข็บฟ้อนนี่แม่ อันนี้เขาหานะจะเค็บจะขาบพี่แม่เอ๋ย หันตุงลูกมันมีหลายพ้องจะเข็บจะขาบมาเหมือนกันนะยังมีแผ่วหลังเต่าคือคนแก่คนเท่าอายุมันยืนนานกำท่านกำเมื่อมีความทนทานเหมือนกับหลังเต่า ข้าอยากจะไปทำบุญเหมือนมนุษย์ แต่ข้าเป็นสัตว์เดรัจฉานข้าไปบ่ได้ จะแค่ปลาแมงปองเอามันกระหุ่มทำบุญขนมบำลุงก่อนนั้นมันปากันฟ้อนมันปากันลำเพราะกระถินเพื่อนจะเอาไปทอดแถมก็มาจิตใจมันกระตึงเบิกบานฟ้องกับฟ้อนก่อนลำมาฟ้องกับโต๊ะบะพาบ จระเข้และเต่าเป็นสัตว์เดรัจฉานมันก็จะตานข้างนี้ก่อนมีงานกฐินที่หันที่นี่รูปสัญลักษณ์ก็เป็นความหมายมีตึงรูปจระเข้มีตึงรูปเต่าพี่น้องหนุ่มเท่าตึงยิงตึงใจเฮ้ยเจ้าท่านนายเป็นตุ้งความหมายบนในบอกเหตุเจ้าสมัยก่อนพระพุทธการมันมีตำนานบังเลยเขตเปิดเลยมีจดหมายบอกเหตุมีหูปจระเข้จะเข้มและเต่าในงานพ่อหมูนี้เป็นสัตว์เดรัจฉานเขาอยากกินอยากทานเหมือนมนุษย์ตึงหมู ก็คือได้มีความโลภโกรธหลงมุมเหมือนจะเข้อยู่จมแม่น้ำ ตอนนี้นักเรียนเราเตรียมความพร้อมเดี๋ยวจ้างซอจะย่างกี่ข้าวตอนแล้ว การกระถินนะตอบแต่แหมของอาเจ้าบ้านจะได้บุญกุศลขอขอบคุณตั้งเจ้าภาพช่วยกันออกเบี้ยช่วยกันออกเงินเนินท่านเนินอันนี้ส่งจะได้นักขนาดจะได้ไปตั้งขบวนแล้วเนอะบ่ได้สร้างศาลาจะเอาไว้สร้างวนาทางน้อมกราบรวมใจเปิดมาเป็นเจ้าภาพบ่เหือได้ขาดสักอย่าง โอ้ขอบคุณเจ้า แถมก็คุณพ่อจื้ออันยังเอาสตางค์มาป่านแหม100 บาท จะขอบคุณก็พ่อเลี้ยงโจเฮาบ่ได้คุยโบมาปั่นแฮมร้อยป้าโจไม่หวานเลยกะ ขอบคุณนะพ่อโจเนอะ ป้าโตว่าป้าโจเนาะก็พี่น้องนาฟ้อนปั้นใจดีบ่น้อยจะขอบคุณรางวัลแฮมนอเอามามาเป็นของฝากสตางค์100 บาทเอามาจ้างซอยเจ้าท่านนั้นบอกว่ากระเจมจันทร์สิงคำบักเกียว
อ๋ออีนี่หิวเข้ากับหิวเข้าอู้กับหูเรื่องเอามากัน จะปล่อยมาหิวสองหน้าสองตาคณะสัทธาปัน เกียร เด็ ติ ก ไหม ปีนี้เฮาได้มาเอียวปันมาแล้วสตางค์100 บาทแถมก้อมของปอเลี้ยงโจของแม่เลี้ยงหวานก็ปั้นเอามาปานคือพี่น้องนาฟอน จะเป็นจระเข้อยู่น้ำในวังไอ้แก้วครบเจนไอ้จนเลือดฟื้น จะแค่อย่างนี้นะชอกชับงีบตะกัน แตกเลยอ่ะ สตางค์100อย่างมันบ่เอามายืนขอบคุณนะเปิ้นเอามาแบ่งปันตะกี้เปิ้นเอามายืน100ฮือกาแจมจากำท่านกำมาบืดสิ่งคำก็จะได้ของฝาก เอาไว้เนี่ยเอาไว้เนี่ย ไว้เนี่ยเนาะ เจ้า กำเดียวจะได้ต้องขบวนกฐินนะสัตทางจะยิงจะไปกันมากวันนี้ช่วยกันเป็นเจ้าภาพบ่เหือได้ขาดอันยังสักอย่างแทนก็ว่าตีกองช่วยกันฟ้อนกันลำอ่ะนี่ส่งบุญปานจะเตือม พระอาจารย์ธีรศักดิ์กับลูกศิษย์ลูกหาจะได้พัฒนาบนโดยนี้ คนเท่ารอนี้นี่ก็ได้เนอะอยู่นี่ก็ได้บุญเหมือนกัน เขาจะแปลงใจให้มันบานมันวีบนดอยแห่งนี้สร้างสำนักสงฆ์แต่ก่อนเปิ้นห้องว่าวัดแสงเมืองเพื่อมันรุ่งเรืองกันเหียคู่คนเลยเจ้าท่านน้องมาแปลงสำนักสงฆ์ได้5 ปี 5 ขวบสมัยเช่นมีตั้งหลวงปู่ทองจังหวัดสีจอมต้องคือนักบุญนักบวชสร้างมาได้5 ปี 5 ขวบจนถึงตุเป็งตุลุงเฮากาตึงมีก็ย้อนการงานเปิ้นดีเปิ้งป่าละมีตุลุงเฮาก่อนแต่ก่อนน่ะมีหลวงปู่ทองอวัดสีจอมต้องพาธาตุต้นดีสะอาดมาช่วยงานวัดนะงานบุญตอนนั้นท่านก็มาได้มาอุดหนุนนะท่านน่ะก็มากำจุนบอกว่าแม่เชียวพาป่ามาตอด ก็คือพระพรหมมงคลพิสุสงฆ์ปันได้หับผิดชอบกฐินพระป่ามาตอดปั้นก็ได้ทำบุญคือหลวงปู่ทองสิมิมังคโรบ่ได้คุยโวตึงบ่ได้จองหองแห่งตีวัดหลวงจอมตองได้ศีลได้ปอนเจ้าตามรณาภาพประจักษ์ไปปีน้องก็อะไรเจนลำเหลือแต่สังขารของตุงาลุงกาหลวงปู่ทองเฮานั้นเคยมาคืดมาสั่งได้มาไว้มาสาบัดเดี๋ยวเปิ้นก็เตี้ยวแม่มามอบน้องลา100 บาทลูกปั่นแก้วกันขอบคุณครับ ก็พ่อเลี้ยงสุขบ้านตึงใจดีอยู่บ้านกิ่วลมพ่อเอามาฝากปีนี้อบอุ่นขนาดถึงมันจะหนาวจะเย็นเปิ้นเอามาฮือข้าเจ้าตึงบ่ฮือได้สาบเน่าสาบเหม็นถึงอากาศมันจะเย็นได้กำสตางค์แล้วอาสังมาอุ่นสิ่งคำอันอย่างมันหนาวใจห้องเฮามันอย่างว่าวุ่นอีนี้ได้ใบแดงค่ะว่าข้าเจ้าอย่างมาอุ่นใครเอาตินนะข้าน้อง ขอบคุณใบแดงเปิ้นเอามาแบ่งเปิ้นเอามาปั่นนะเอาเป็นการลดกาลังจะเติมน้ำมันปิกเกียงใหม่ป้อนหูย้อนความเอ็นดูข้ากับสู่ได้ยกมือไหวจังซอเจ้าขวงเป่าต้อยจะขอบคุณรางวั
บ้านเฮามีกินมีตานมาช่วยการงานเจ้าท่า ก็ขอบคุณไล่ตึงยิงตึงใจบ่ฮือวิทย์บ่ฮือขาดมาช่วยกันเป็นเจ้าภาพมาเป่งสลาเวทีติดเพวสายรุ้งก็มีลายสีแม่หมวกดำคนดีตอนนี้เปิ้นก็เอาแม่ยืนขอบคุณเนอ ขอบคุณเจ้าขอบคุณแม่สอนนะเจ้าขอบคุณเจ้า ก็ได้ใช้คอไว้ ขอบคุณแม่สอนแม่อยู่บ่อหลวงปัจจัยการรบกวนแม่มามอบเงินน้องขอบคุณจนพร้อมพดาพี่น้อง มาฟังวันนี้เฮามาช่วยกันอนุรักษ์ที่สำนักส่งเฮาเหมือนกันเปิ้นห้องว่าสำนักส่งสามหลังปฏิบัติธรรมดีเด่น ช่วยกันแปลงพามหมู่กรรมการช่วยกันกางเต้นเพื่อมันร่มมันเย็นมันก็มีตึงดอกตึงดวงวันนี้ช่วยกันช่วยงานเปิ้นบ่ไปงานส่วนหนักวันเดียวมันก็สมเบิ่งควรมีเพวกระปวงดอกใหญ่ ขอบคุณตั้งท่านสรติดต่อจ้างสอได้กาบัดใดใครได้จ้างสอกู้ใหญ่ก็คือป้ออุ้ยสิงคำ โอ้อีนี่ กับตึงแจ่มจันทร์พี่น้องเอามาท่องนั่งอยู่บนธรรมติดต่อเอาอีน้องแจ่มจันทร์กับอุ้ยสิงคำมาห้อม อันนี้ก็บอกเว้ยเสียงคำเก่งแร่เจ็บรำหาเก่งรำ อ๋อให้ดูแล้ว ก็คงได้ก็ว่าอุ้ยเสียงคำคนน้องรำเสียเกินแต่กา อ๋อ ปากคำใดว่าเสียงคำมาบอกอุ้ยกูจะตดดังบุยคนดีนักหนา ถามว่าข้าเจ้านี่มาเปรียบเหมือนดารายังงั้นหนุ่มโอ้ ว่าเล่นกับบดอกบอได้เขาจะเอาใจกับพี่น้องตั้งลุงมีรุ่นเท่าแล้วต้องมีรุ่นหนุ่มมีแผ่วแจ้งซองามป้ายเมืองแมนแจ้งซอรูปหล่อสอทอติดต่อยี่แม่เจ็บจันใครได้แจ้งซอแบบงามแม่เบิ้นจะได้หอนเน่เน่ อ๋อมีแผ่วบายหำแมนอะไรก็ เมืองแมน อ๋อไอ้เมืองแมนก็ยังบ่เท่าปักเก ป้าตายครับป้า โอ้โหกันเดียเต้เต้มันจะขึ้นบนเวทีสำหรับสาวน้อยไอ้ใครถามกูห้อยสาวน้อยสาวจีชื่ออ่านอย่างบอกคนดีวันนี้ไอ้ใครถามสาวใหญ่ สาวใหญ่ชื่อว่าแจ่มจันทร์บ้านอยู่ที่ควงเป๋าไตตำบลบ้านแปะจะบอกพี่อายเป็นจ้างสาวใหญ่แต่กาสาวน้อยชื่ออีน้องแววดาว เหมือนลูกสาวของเฮานักหนาลูกแม่แต่งปุ่นมาก็จะเอากำจากำฟู ชื่อน้องแววดาวมันก็เป็นสาวคนเท่าว่าเปิ้นหูมากันก็เป็นจุ้มเป็นหมู่ไปว่าป้อเสียงกองดังมาขบวนกะถินสะทาจะยิงร่วมไว้ร่วมสาได้จัดแต่งดาขบวนแห่มาแล้วหนอ ขบวนก็กระถินปุ้นมีกระถินสามัคคีตึงแม่ตึงพ่อเฮเข้ามาแล้วนอจ้างซอจะขอรับขบวนจะขอถวายการต้อนรับงานว่างานวัดเขตบ่อหลวงพอเปิ้นจัดเป็นขบวนจัดปัวระมวนข้างใหญ่ ขอบคุณนะเจ้าขององค์กะทีนะสัทธาจะยิงตกเหนือออกใต้เกี่ยวมาเข้าตอกดอกไม้บอกว่าเข้ามาแล้วพ่อพี่น้องได้จัดได้จวนเป็นขบวนเชิดหน้าสุดามีตึงดอกไม้มาลาเปิ้นก็มาแล้วแม่ บอกว่าแม่อุ้ยจุ่มสถาน้อยหนุ่มบังได้เย่ขอบคุณลูกหลานเจ้าแม่ที่ได้เป็นเจ้า
เปิ้นได้อุปปถมอุปถากเปิ้นมาเป็นเจ้าภาพมากหน้าหลายตาขอบคุณตั้งแม่มารดาอุ้ยจุ้มตาเติงเจ้าแม่ขอบพระคุณนะอุ้ยจุ้มเหมือนกันบ่ฮือได้เจ็บหลังเจ็บแผลความดีของแม่เป็นวาสนานาบุญนะกาถินนาข้องนี้กาถินสามัคคีกำจุดหนุนนะทำบุญเพื่อได้รับผลบุญจิตใจบ่ยุ่งบ้าหยับพร้อมกับคุณมิตรชัยคุณวรางคณาเฮาขอประกาศชื่อของเจ้าภาพมีแผ่วนางสาวสุพิชาตระกุลธรรมวงศ์กูคนขอไว้ขอสาบอกว่าคุณวะรางคณามาร่วมเป็นศรัทธาเจ้าภาพก็ขอเฮือรักบ่เฮือรวยได้กินตั้งโดยบ่เฮือผิดมือขาดขอบคุณนะตั้งเจ้าภาพกฐินสามาที่เพื่อพี่น้องสามหลังบ่อหลวงร่ำรวยเป็นเศรษฐีเลิกก็แง้มแย้มก็ดีน้ำใหญ่ไมตรีของตั้งเจ้าสาวจะขบงลงบ้างขบวนฟังเฮเข้ามาแล้วนำเสียงดังสถานให้ยาวมวนงอนแต่กาก็เสียงปะทบปะทอดดังเข้าวัดมากนานหลายตาแจ้งโซบทนี้แล้วนะจะได้สู่มาควรตาเสียงซอสุมาควรตาเดี๋ยวเขาก็ยังสาตุนขอโอกราบไว้ขอเป็นไม่ตายสองโลกโลกาสิบนิ้วจับคอสุมาหัวตาลตัวหน้าบัดนี้ผู้ข้าขอยกยอวางรางวัลน้ำใจจากไผ่เจ้าขอบคุณเจ้าขอบคุณครับจากไผ่ค่ะขอบคุณคุณครูนวลจันทร์นะเจ้าขอบคุณเจ้ารางวัลน้ำใจจากคุณครูนะเจ้า100 บาทขอบคุณนะครับเจริญอุตาตายตาผู้อ่อนลำยิงเป็นปีคอนคิงสิ่งของตานามูระสาธาผู้ข้าน้องใหญ่จักจะขอข้าใจก็จนกระมองตาสับเบจานผู้ข้าขอพูดขออาภัยยกโทษโทษาตั้งมวลเตื้อว่าได้ผิดมวลเมื่อเดิมมาจากแลกแย้มเมื่อบัดได้แขวดกดหมายหัวทีการได้เสียบดีจะหลอนได้ขึ้นแต่งแสงเพื่อได้กายข้ามมือคำยามคืนโดยใจบ่จืนเพื่อได้เกียรติใดไม่สะเพื่อลูกหลานโฮมให้จะได้ก่อนตามมือเตื้อบัดได้แบ่งบุญแบ่งปันนะไม่ล่วงนะเนี่ยผู้ข้าได้เนี่ยเตียวไก่สับเตื้อขี้มูน้ำลายได้เสด็จเต้นใส่สับเตื้อน้ำเผือกน้ำไข่ตกใส่หัวตาลได้บัดยืนใจบ้านจะหลอนได้เกียรติใดไม่หลอนได้กายไก่เป็นสปาตานามูระบาทาผู้ข้าในน้อยจะขอน้องคำดอกซอยไม่ต้องบูชาราน้ำซุปกันทาไม่ต้องมาลาดอกซอยมีตั้งแนวส้มบ่อยมดน้อยได้จัดดาสิบนิ้วจักคอสุนาส
อันเป็นสิ่งขัวเครื่องของไตเนี่ยตาด ที่มันมีข้างมากมายบ่น้อยจะหลอนได้เด้ได้สิ่งของหัวตาสิ้นทางไปมาไปแปดฟาดลวงข้ามจะหลอนได้จุงได้สามนิ่งได้กอด หลอนด้วยว่าจีและมโนหยาบกาเป็นการถอยจ้าซ้ำเตือได้ถูกได้ทำซ้ำเตือได้ยุบได้กำได้ยัดดาแต่งสร้างโดยใหญ่มาตั้งมันธาตุท้องติดมือ จะหลอนได้ยุบได้ถือก็ได้เล่าถามฟังตังก็ได้โซยลาสิโทเมโทกล่าวคำปาโลสิ่งใดนับน้อยแม้แต่เล็กน้อยด้วยจิตได้หา ได้หาบได้ปลาได้สบายหอบผิวได้ปีนได้ลิ้วสปาตาหนามูลลัดศรัทธาผู้ค้าปาโนดขอละลดยกมาโตดไทยเนี่ยไทยยัง พออย่าได้เป็นคำมนทินขอดมัน ขอจงเป็นจันทร์ดูตามาตานขอจงเป็นยานสะเป้าคำเล่มกว้างนำเอาผู้เจ้าบ้านเมื่อบนจากฟังบน อ๋อรู้ลวงบนคืนไปสู่เวียงเนียอันเป็นที่แล้วก็คือว่าเนหลังบ้านที่บ้านมีมากและบ่มีตาบ่มีเกิด อันที่ประเสริฐคือวันนิพพานนัง ฟังว่าพุกกาลาพี่น้องปัวนาอย่าเมื่อผู้ข้าได้มาสองฟังกายันฟังมังจะหล่อนบ้ามันดีขาดมโนจามาดวัดจีไป จะได้มีพายรับตัวมนต์ลาสับปันว่าตาอยู่เยืองใดดีหากกำมังบ่มีได้จัดแจงแต่งซอยผิดไปเล็กน้อยมดน้อยจับขอสู่มา เดียวมันเดินเวลาแจ้งสาวจากกาวห่างก็เดียวเอาจากขอแย้งขอบคุณแอวคุณปิดชัยที่ท่านมีน้ำใจมางานดังอันคุณวรานขานางกับตึงเม็ดจุ้มมานดา ขอบคุณเตกามารดาเมตยมเป็นเจ้าภาพเล่าบ่ว่าพุทธวังขันนาพุนพิชัยเตกาพุนองค์บาหงวัดขอคือรวยสมบัติเพียหอยเงินคำ แนวแซวสุขคิดชาทางมาวงทานเจ้าพ่อพี่น้องหนุ่มเนาที่ได้มาหน้าตาลเดี๋ยวจะได้ถวายทานรวมกัน แล้วอีกับเดียวแจ้งซองแจ้งปีละเฮาจะโปงโลกว่า อุปาสิกากัง สิโกน้องวัดผู้ตัวนา สัพพะวาตา จุกเดืองได้เดน สาสิเก ปาริสากานัง สปังโต
สาง พระมันตุกโนวางเป็น เกิดมาจนทุกข์เหลือทนหนอพลตำรวจ เรื่องศักดิ์ศรีไม่มีโอ้อวดพลตำรวจผู้น้อยด้อยคัน กลุ่มใจนักผมหลงรักลูกสาวในพัน เธอเดินผ่านป้อมยามทุกวัน เก็บไปฝันถึงจนงมงายแปลกจริงผมรักเธอแล้วไม่กล้าบอกพ่อเธอรู้กลัวโดนไล่ออก กลัวโดนออกเอาเสียง่ายได้แต่ภาวะเรามีค่าแค่เพียงเม็ดทรายบังอาจรักลูกสาวเจ้านายโชคจะร้ายแล้วสิน้อเราอยู่ป้อมยามได้แต่มองจ้องเธอทุกคราเมื่อไรน้อเธอจะผ่านมาได้เห็นหน้าพอให้คลายเหงานั่งฝันจนพ้าท้อนี่เธอจะรู้หรือเปล่าคนตำรวจผู้น้อยอย่างเราหลงรักเจ้าลูกสาวผู้กาโปรดเมตตาผมเถิดนาท่านผู้กำกับเฝ้าครุ่นคิดจนนอนไม่หลับนอนไม่หลับเพราะความฟุ้งซ่านไม่กล้าเผยขอเป็นเคยของท่านผู้การเงินเดือนน้อยด้อยทั้งการงานไม่อาจหารไปป้องดอกฟ้าผมเถิดนาท่านผู้กำกับเฝ้าครุ่นคิดจนนอนไม่หลับนอนไม่หลับเพราะความฟุ้งซ่านไม่กล้าเผยขอเป็นเคยของท่านผู้การเงินเดือนน้อยด้อยทั้งการงานไม่อาจหารไปป้องดอกฟ้า
องดูฟ้าก้มหน้ามองดินรอพี่จนต้อยต่ำถูกประนามยามหมินว่าศักดิ์ศรีเพียงกาซ้ำมีค่าเพียงดินมิวายทวินหวังจะบินเทียมหงทองเคยมองดอกฟ้าเดี๋ยวนี้ไม่กล้าจะมองเพราะเจ้างามสง่าที่ไม่กล้าแตะต้องเจ้าอยู่สูงสุดซอยดังเดือนลอยละลองกระต่ายน้อยคอยมองไม่แคล้วต้องมองซบเศร้าเลิกแบ่งฉันกันเถิดนะลืมศักดินาเถิดน้องเจ้าเลิกอยู่อย่างดอกฟ้ามารักเจ้ากาคนเก่าได้แต่เพ้อแต่ฝันจนคนหยาดเย้ยเราจึงต้องเศร้าเพราะค่าเราเพียงดินลาก่อนดอกฟ้าน้ำตาไหลรินใครจะเห็นคุณค่าน้ำตาเราชาวดินคนเหยียดยันกันทั่วว่าเป็นวัวลืมตีนดินเอ้ยดินควรนึกถึงถิ่นเจียมตนเลิกแบ่งฉันกันเถิดนะลืมศักดินาเถิดน้องเจ้าเลิกอยู่อย่างดอกฟ้ามารักเจ้ากาคนเก่าได้แต่เพ้อแต่ฝันจนคนหยาดเย้ยเราจึงต้องเศร้าเพราะค่าเราเพียงดินลาก่อนดอกฟ้าน้ำตาไหลรินใครจะเห็นคุณค่าน้ำตาเราชาวดินคนเหยียดยันกันทั่วว่าเป็นหัวเลมตีนดินเอ้ยดินควรนึกถึงถิ่นเจียมตน เป็นลมหมดแรงเพราะคนชื่อแดงหลบลีนี่นาเธอทิ้งพี่เลยไม่เคยคืนมาอยากรู้นักหนาไปร้ายหรือรุ่งคนหัวใจซ้อมเป็นลมอ่อนล้าเพราะเธอชอบมาบอกรักให้ยุ่งเธอคิดเช่นไรหนีไปเมืองกรุงอยากรวยเงินทุงจึงทอนไม้ไว้ถ้าบอกให้รักแล้วหักใจลาเธอรู้ไหม
โทรมเป็นลมหมดแรง เพราะคนชื่อแดงไม่นึกถึงพี่โปรดคิดเมตตาย้อนมาบางสิเธอมาในนี้ใจพี่เสื่อมโทรถ้าบอกให้รักแล้วหักใจลาเธอรู้ไหมว่าพี่ช้ำแค่ไหน กลับมาหาพี่ที่รักพี่ยังอภัยเริ่มต้นกันใหม่ได้ไหมคนดี คนหัวใจโทรมเป็นลมหมดแรง เพราะคนชื่อแดงไม่นึกถึงพี่โปรดคิดเมตตาย้อนมาบางสิเธอมาในนี้
ไม่หวนคืนมา หากชาติหน้ามีหลีกหนีให้ไกล มีจากคนใจง่ายให้ไกลจากโลกมายา จะไม่ขอช้ำอย่างที่ผ่านมา บทเรียนนี้มีค่าขอลาจนชั่วชีวันยกมือกราบไม่สาบแต่ขอสลักให้ผู้ชนะเขาสนุกสุขสันต์ส่วนคนที่แพ้เพราะเขานั้นไม่ต้องการมันแสนทรมานสงสารเสียยิ่งกว่าใครตัดใจไม่คิดหักจิตไม่เคืองขอบวชเพื่อปลดเปลื้องเอาผ้าเหลืองเป็นเครื่องห่มใจสละรักนี้หนีจากห่วงอบายเกิดชาติหน้าชั้นใดจะไม่รักใครอีกเลย หักจิตไม่เคืองขอบวชเพื่อปลดเปลื้องเอาผ้าเหลืองเป็นเครื่องห่มใจสละรักนี้หนีจากห่วงอบายเกิดชาติหน้าชั้นใดจะไม่รักใครอีกเลย
อนหกฝนก็ตกโปรยโปรยหัวใจพี่ร้องโอยโอยคิดถึงแม่ดอกการเช้าฝนตกลงมาคิดถึงขวัญตาน้องเจ้าไม่เจอหน้าน้องแม่งามหรือลืมรักเราเสียแล้วแก้วตาถามว่าฝนเอ๋ยทำไมจึงตกตอบว่าฝนตกเพราะกบมันร้องเรียกฝนบนฟ้าถามว่าพี่เอ๋ยทำไมร้องไห้และหลั่งน้ำตาตอบว่าหัวใจของข้าคิดถึงแก้วตาจึงร้องไห้อย่างเข้าเดือนหกฝนก็ตกโปรยโปรยพี่ยังมาลองยืนคอยน้องจนพี่ปวดหัวใจฝนตกพรำพรำพี่ยิ่งระกำมองไม่พี่ต้องตากฝนทนหนาวใจน้องจากพี่ไปเมื่อเดือนหกถามว่าฝนเอ๋ยทำไมจึงตกตอบว่าฝนตกเพราะกบมันร้องเรียกฝนบนฟ้าถามว่าพี่เอ๋ยทำไมร้องไห้และหลั่งน้ำตาตอบว่าหัวใจของข้าคิดถึงแก้วตาจึงร้องไห้อย่างเข้าเดือนหกฝนก็ตกโปรยโปรยพี่ยังมาลองยืนคอยน้องจนพี่ปวดหัวใจฝนตกพรำพรำพี่ยิ่งระกำมองไม่พี่ต้องตากฝนทนหนาวใจน้องจากพี่ไปเมื่อเดือนหกปีนี้นาของพี่ไม่มีข้าว
คนลวงหลอกลวงหลอกก็พอแล้วเบาหากว่าจริงจังเบาอยากเอาก่อนใจหัวหากแล้วมัวกว่าอื่นแถมตองก็อยากมองเห็นคนพวกคนน่าคือเจ้าพูดทำไมว่าไม่จริงแต่สนิทถึงปลายปีนี้ได้ว่าจะมาขอคนอะไรพูดไม่ตรงกับสัญญาแค่สัปดาห์เข้ามาแอบแต่งแล้วโดนสันสนีต้องหนีช้ำคนใจดำฉันพอต้องไปให้ไกลไม่อยากอยู่ใกล้คนลวงหลอกอายเสียงพูดแย่จ่อคนขอเย้ยสันสนีช้ำดวงเมืองหลวงเป็นปลายทางสุดท้ายที่พักกายใจเราลาก่อนความช้ำอาบเช้าไม่ขอกลับลำเนาจนกว่าเราจะได้ดี ลาเด้อพี่คนใจดำจังพี่ก็บ่อยู่ดีขายหน้าพ่อแม่นาหักแล้วห่างบ่อยากย่างไปมาอายเพิ่นฟุ้งเอาสั่งลาก่อนเด้ฮักที่เจ้าให้มา มันมีค่าสำหรับตัวอายบอกเคยสิทำร้ายมัน อายนี้แค่เพียงเจียมตัว ก่อนทูลหัวสิมาผัวพัน โปรดอย่ามาทิมความฝันที่อายเลยนะบอกเคยให้ใจกับใครทั้งหัวใจก็มีแต่เจ้า ผู้แส่ผู้สาวบอกเคยสิหัวสาแต่ต้องยอมรับความเป็นจริง เพื่อผู้หญิงที่อายเห็นค่า ให้คนใหม่ที่เขาเข้ามาดูแลให้ดีสำหรับอายแล้วเจ้านั้นมีค่าที่ผ่านมาหาเจ้าจริงให้เกียรติน้องเป็นผู้หญิงที่อายนั้นมีอยากเอ่ยปากเรียกเธอว่าแฟนเดินควงแขนสักครั้งก็ยังดี อยากให้รู้ว่าที่เหตุแบบนี้อายมีเหตุผลบอกเคยให้ใจกับใครทั้งหัวใจก็มีแต่เจ้า ผู้แส่ผู้สาวบอกเคยสิหัวสาแต่ต้องยอมรับความเป็นจริง เพื่อผู้หญิงที่อายเห็นค่า ให้คนใหม่ที่เขาเข้ามาดูแลให้ดีสำหรับอายแล้วเจ้านั้นมีค่าที่ผ่านมาหาเจ้าจริงให้เกียรติน้องเป็นผู้หญิงที่อายนั้นมีอย
ยปากเรียกเธอว่าแฟนเดินควงแขนสักครั้งก็ยังดี อยากให้รู้ว่าที่เหตุแบบนี้อายมีเหตุผล แค่อยากบอกให้น้องเข้าใจอายบอกเคยคบใครหลายคนมีแต่เจ้าผู้เดียวหน้ามนเสื้อใจอายเดินอายหักเจ้าบ่ได้อีหลีทั้งที่ใจนั้นมีแต่เธอยังหวังดีกับน้องเสมอบอกเคยเปลี่ยนใจยังหวังดีกับน้องเสมอบอกเคยรักใครไม่ใช่เจ้าชายที่เธอฝันอยากขึ้นสวรรค์จึงแสนไกลเมื่อฟ้าไม่เป็นใจฉันต้องยอมแพ้พ่ายเมื่อเธอไม่เหลื